สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะเรียกทรัพย์ช่องที่เอาธรรมะมาพูดแบบตรงๆไม่อ้อมค้อมไม่โลกสวยเพราะผมเชื่อว่าธรรมะที่แท้จริงไม่ได้สอนให้ทำใจแต่สอนให้รู้จักพลิกทุกสถานการณ์ให้กลายเป็นพลังถ้าคุณเพิ่งเจอช่องนี้เป็นครั้งแรกกดติดตามได้เลยครับกดระฆังแจ้งเตือนด้วยเพราะทุกอาทิตย์จะมีเนื้อหาแบบนี้มาเรื่อยๆและถ้าฟังแล้วรู้สึกว่ามันพูดถึงชีวิตคุณกดไลค์ไว้ด้วยนะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยครับ ผมอยากถามคุณตรงๆเลยนะครับแบบเปิดอกคุยกันในฐานะเพื่อนมนุษย์ที่ต้องดิ้นรนอยู่ในโลกใบนี้คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวคุณเองก็เป็นคนดีคนหนึ่งตื่นเช้ามาก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่เคยคิดร้ายกับใครไม่เคยไปโกงกินใครหรือเหยียบหัวใครขึ้นไปคุณตื่นเช้าฝ่ารถติดออกไปทำงานกลับบ้านดึกดื่นด้วยร่างกายที่อ่อนล้าพยายามออมเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อทำบุญทำทานบ้างตามกำลังที่พอจะเจียดไปได้แต่ชีวิตล่ะทำไมชีวิตมันถึงยังซวยซ้ำซวยซ้อนแบบไม่หยุดไม่หย่อนสักทีวันนี้ค่าของชีพพุ่งสูงขึ้นพรุ่งนี้ค่าน้ำมันขยับมะรืนค่าเช่าบ้านขึ้นแต่รายได้ของเรามันกลับนิ่งสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณพยายามเป็นคนดีที่ประหยัดมัธยัสถ์แต่ทำไมอุปสรรคทุกอย่างในโลกมันถึงดูเหมือนจะมารวมตัวกันเคาะประตูบ้านคุณแค่คนเดียวและที่หนักกว่านั้นที่มันทิ่มแทงใจเราที่สุดคือพอเราเหนื่อยแล้วไปเปิดโซเชียลดูไถฟีดไปเรื่อยๆแล้วเจอกับภาพชีวิตของคนที่ดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยบางคนทำคอนเทนต์ไร้สาระไปวันๆบางคนดูเหมือนใช้ชีวิตลอยชายไปมาแต่ชีวิตเขากลับโรยด้วยกลีบกุหลาบรวยสบายมีคนรักมีทุกอย่างที่คนคนหนึ่งจะฝันถึงได้มันอดไม่ได้ใช่ไหมครับที่จะกลับมานั่งถามตัวเองด้วยความขมขื่นว่าแล้วเราจะทำบุญไปเพื่ออะไรทำดีแล้วมันได้อะไรขึ้นมาหรือจริงๆแล้วไอ้คำว่ากรรมที่คนโบราณพูดกันมาตลอดมันไม่มีอยู่จริงหรือพระเจ้าหรือจักรวาลกำลังเล่นตลกกับชีวิตเราอยู่ผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดีครับเพราะผมได้ยินคำถามนี้บ่อยมากบ่อยจนมันกลายเป็นเสียงสะท้อนที่ดังไปทั่วสังคมปี 2026 นี้ทั้งจากคอมเมนต์ในช่องของผมทั้งจากเสียงระบายของคนรอบข้างและเชื่อไหมครับแม้แต่ตัวผมเองในบางช่วงของชีวิตช่วงที่มืด8ด้านที่สุดผมก็เคยตั้งคำถามเฮงซวยแบบนี้กับตัวเองเหมือนกันแต่วันนี้ผมไม่ได้จะมานั่งบ่นเป็นเพื่อนคุณเฉยๆครับเพราะผมจะมาพูดถึงความจริงที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินมาก่อนความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเจ็บปวดที่คุณแบกอยู่คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนมีบุญถึงมักจะต้องเจอทุกข์ที่หนักหนาสาหัสที่สุดทำไมจักรวาลถึงต้องเหวี่ยงบททดสอบที่แรงกว่าคนอื่นมาใส่คุณก่อนที่ชีวิตจะพลิกไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงวันนี้ผมจะพูดให้ตรงจะพูดให้หนักและจะพูดให้เห็นภาพที่สุดเพราะผมรู้ดีว่าคนที่กำลังทุกข์จนแทบจะยืนไม่ไหวแบบคุณเขาไม่ต้องการคำปลอบโยนที่สวยหรูหรอกครับเขาไม่ต้องการคำว่าสู้ๆนะที่ฟังดูไร้ค่าแต่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆคือความจริงที่มันมีเหตุมีผลความจริงที่ทำให้เขารู้สึกว่าความทุกข์ครั้งนี้มันมีค่าและเป็นความจริงที่ทำให้เขามีแรงที่จะยืนต่อเพื่อรอวันที่ดวงจะเปิดกว้างที่สุดถ้าคุณพร้อมที่จะแกะรหัสลับของความทุกข์เพื่อเปลี่ยนมันเป็นทรัพย์สินมหาศาลแล้วก็เราไปกันเลยครับทุกข์ที่1ถูกคนใกล้ชิดทำร้ายทุกข์แรกที่คนมีบุญมักจะต้องเจอและผมบอกเลยนะครับว่ามันคือทุกข์ที่หนักที่สุดลึกที่สุดและทำลายล้างที่สุดในบรรดาบททดสอบทั้งหมดนั่นคือการถูกคนที่ตัวเองรักและไว้ใจที่สุดทำร้ายและทรยศหักหลังไม่ใช่คนแปลกหน้าที่เดินผ่านมาแล้วทำร้ายเรานะครับไม่ใช่ศัตรูที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเกลียดเราแต่มันคือคนที่คุณรู้จักชื่อเล่นของเขาดีรู้จักนิสัยใจคอรู้จักประวัติความเป็นมาคนที่คุณเคยเปิดใจเล่าความลับที่มืดมนที่สุดให้ฟังคนที่คุณเคยแบ่งข้าวกินในจานเดียวกันในวันที่ไม่มีเงินสักบาทคนที่คุณเคยนั่งกอดคอร้องไห้ด้วยกันจนถึงเช้าและคนที่เคยสาบานต่อหน้าฟ้าดินว่าจะเดินเคียงข้างกันไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตโถเอ้ยแค่คิดตามแผลเก่าในใจหลายคนก็คงจะเริ่มแปลบขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับหลักการเชิงลึกในทางพุทธศาสนามีหลักที่ลึกซึ้งมากที่เรียกว่ากรรมที่ต้องชำระพระอาจารย์หลายท่านที่ผมเคยไปกราบไหว้ท่านสอนตรงกันว่าคนที่มีบุญเก่าสะสมมามากคนที่กำลังจะดวงเปิดเพื่อรับทรัพย์ใหญ่
มักจะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการชำระหนี้กรรมสุดท้ายเสมอและกรรมที่ชำระได้รวดเร็วที่สุดเจ็บปวดที่สุดและมีพลังในการหล่อหลอมจิตใจได้รุนแรงที่สุดคือกรรมที่เกิดจากความสัมพันธ์ครับทำไมต้องเป็นความสัมพันธ์เพราะความเจ็บปวดจากคนแปลกหน้ามันเหมือนแผลถลอกที่ผิวหนังครับแป๊บเดียวก็หายแต่ความเจ็บปวดจากคนที่รักนั้นมันคือแผลที่กรีดลึกลงไปถึงกระดูกมันสั่นคลอนไปถึงรากฐานของความเชื่อมั่นในชีวิตมีคำสอนหนึ่งของพระพุทธเจ้าในพระธรรมบทที่คมคายมากท่านตรัสว่าศัตรูไม่อาจทำร้ายเราได้เท่ากับใจที่คิดผิดของตนเองแต่ในขณะเดียวกันพ่อแม่หรือคนรักก็ไม่อาจทำดีให้เราได้เท่ากับใจที่ตั้งไว้ถูกของตนเองนั่นหมายความว่ายังไงครับมันหมายความว่าความเจ็บปวดจากการถูกทรยศท้ายที่สุดแล้วจักรวาลไม่ได้ต้องการให้คุณไปแค้นเขาแต่มันถูกส่งมาเพื่อสะท้อนให้เราเห็นโลกตามความเป็นจริงให้เห็นว่าความคาดหวังของเราต่างหากที่เป็นตัวสร้างความทุกข์มันบังคับให้เรากลับมาสำรวจหัวใจตัวเองว่าเราวางใจไว้ผิดที่หรือเปล่าและถ้าเรามองในมุมวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาปัจจุบันดร.บรีเน่ บราวน์นักวิจัยระดับโลกจาก University of Houston ที่ศึกษาเรื่องความไว้วางใจมานานกว่า 20 ปีพบความลับอย่างหนึ่งครับเธอพบว่าความเจ็บปวดจากการถูกทรยศในความสัมพันธ์ใกล้ชิดคือตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า post traumatic growth หรือการเติบโตหลังผ่านสภาวะจิตใจแตกสลายที่รุนแรงที่สุดมันรุนแรงยิ่งกว่าวิกฤตเศรษฐกิจหรือความล้มเหลวในอาชีพทุกประเภทรวมกันเสียอีกเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันบังคับให้คุณต้องตอบคำถามที่ยากที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะถามตัวเองได้หลังจากโดนขนาดนี้แล้วเราจะยังสามารถเชื่อใจใครในโลกนี้ได้อีกไหมเพราะมันเจ็บที่สุดมันเลยทำหน้าที่เป็นครูที่สอนได้ลึกที่สุดยังไงล่ะครับเรื่องเล่าผมอยากให้คุณฟังเรื่องของชายคนหนึ่งสมมุติว่าเขาชื่อเต้ก็แล้วกันครับเต้เป็นคนวัย35 ปีที่ชีวิตกำลังรุ่งเขาตัดสินใจเปิดบริษัทเล็กๆร่วมกับเพื่อนรักที่คบกันมานานกว่า20 ปีคบกันมาตั้งแต่นั่งเรียนมัธยมโต๊ะข้างๆกันพวกเขาเป็นเพื่อนประเภทที่แค่มองตาก็รู้ใจครับในช่วง3 ปีแรกเต้กับเพื่อนคนนี้สู้ด้วยกันแบบถวายหัวครับกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยเดียวกันนอนเฝ้าออฟฟิศด้วยกันสร้างทุกอย่างขึ้นมาจากศูนย์จนบริษัทเริ่มมีกำไรหลักล้านเต้ไว้วางใจเพื่อนคนนี้แบบ 1000% ถึงขนาดที่ไม่เคยเข้าไปเช็คบัญชีหลังบ้านเลยเพราะในหัวของเต้คิดแค่ว่านี่มันเพื่อนแท้นี่คือพี่น้องถ้ากูระแวงเพื่อนกูคงเป็นคนที่แย่ที่สุดในโลกแต่ความจริงมักจะไม่ได้สวยงามเหมือนความเชื่อครับวันหนึ่งนักบัญชีภายนอกที่จ้างมาตรวจประจำปีเรียกเต้เข้าห้องประชุมบรรยากาศในห้องนั้นเงียบกริบจนเต้รู้สึกได้ถึงความผิดปกตินักบัญชีมองหน้าเต้ด้วยสายตาที่เห็นใจแล้วพูดว่าคุณเต้ครับผมต้องขอโทษจริงๆที่ต้องบอกเรื่องนี้แต่มีการโอนเงินออกจากบัญชีบริษัทในรูปแบบที่ผิดปกติอย่างมากตลอด1 ปีที่ผ่านมาเงินมันไหลออกไปทีละเล็กละน้อยรวมแล้วประมาณ 600,000 บาทครับและที่หนักกว่านั้นลูกค้ารายใหญ่2 รายที่คุณฟูงฟักมาตอนนี้กำลังถูกบริษัทใหม่ที่จดทะเบียนในชื่อของเพื่อนรักของคุณเข้าไปดึงตัวไปทั้งหมดครับเต้นั่งนิ่งเขาไม่ได้ตะโกนด่าเขาไม่ได้อาละวาดเขาแค่ยิ้มนิดๆที่มุมปากแล้วถามซ้ำว่าคุณแน่ใจนะเพราะในใจลึกๆเขายังภาวนาให้มันเป็นความผิดพลาดทางบัญชีเต้เดินออกมาจากเขาศึกษาว่าคนแบบไหนที่ควรให้ใจสัญญาณเตือน Red Flags ของคนหิวกระหายคืออะไรและที่สำคัญที่สุดระบบธุรกิจที่ไม่ต้องพึ่งพาแค่ความไว้วางใจเพียงอย่างเดียวมันต้องหน้าตาเป็นแบบไหน3 ปีต่อมาเต้กลับมาเปิดบริษัทใหม่คนเดียวครับและครั้งนี้มันใหญ่กว่าเดิม2 เท่าเขามีระบบตรวจสอบที่ชัดเจนมีทีมงานที่เขาคัดเลือกมาอย่างดีและที่สำคัญที่สุดเขามีความสงบในใจเพราะเขาเรียนรู้บทเรียนที่แพงที่สุดแล้วว่าความไว้วางใจต้องสร้างจากหลักฐานและความถูกต้องไม่ใช่สร้างจากความรู้สึกเพียงอย่างเดียวการถูกคนใกล้ชิดทำร้ายสำหรับคนมีบุญอย่างพวกคุณมันคือคอร์สเรียนราคาแพงที่สุดในโลกครับถ้าคุณผ่านมันมาได้คุณจะกลายเป็นนักอ่านคนที่เฉียบคมที่สุดคุณจะมองเห็นความโลภที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มคุณจะมองเห็นความไม่จริงใจที่ซ่อนอยู่ในคำหวานในโลกธุรกิจทักษะการอ่านคนออกมีมูลค่ามหาศาลครับมหาเศรษฐีหลายคนล้มละลายไม่ใช่เพราะสินค้าไม่ดีแต่เพราะเลือกพาร์ทเนอร์ผิด
การที่คุณเจ็บหนักตั้งแต่วันนี้คือการที่จักรวาลกำลังฉีดวัคซีนป้องกันความล้มเหลวระดับ100 ล้านพันล้านให้กับคุณในอนาคตแต่สิ่งที่ผมอยากเตือนสิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดหลังจากถูกทรยศคือการปิดตายตัวเองกลายเป็นคนขี้ระแวงไม่ไว้ใจใครอีกเลยตลอดชีวิตถ้าคุณทำแบบนั้นแสดงว่าคุณสอบตกบททดสอบนี้ครับสิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การปิดระบบความไว้วางใจแต่คือการอัปเกรดระบบการไว้วางใจให้ทันสมัยขึ้นให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นคนที่เจ็บมาแล้วและเรียนรู้จากมันจะไม่ทำความผิดพลาดเดิมซ้ำและนั่นแหละครับคือก้าวแรกของคนที่จะมั่งคั่งอย่างยั่งยืนเพราะคุณจะไม่มีวันปล่อยให้ใครมาขโมยความฝันของคุณไปได้อีกเป็นครั้งที่2ทุกที่2เงินหมดแบบไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนทุกที่2ที่คนมีบุญใหญ่มักต้องเจอคือสภาวะที่เรียกว่าเงินหมดแต่ฟังดีๆนะครับมันไม่ใช่แค่เงินหมดธรรมดาแบบวัยรุ่นกระเป๋าแห้งช่วงปลายเดือนนะครับสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงคือการที่เงินในบัญชีของคุณกลายเป็นเลข0หรือติดลบในขณะที่หันหลังกลับไปคุณยังเห็นสายตาของคนอีกหลายชีวิตที่รอพึ่งพาคุณอยู่สายตาของลูกที่ยังเล็กและต้องการค่าเทอมสายตาของพ่อแม่ที่แก่ชราและต้องการยารักษาโรคภาระทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาแบบที่รอไม่ได้แม้วินาทีเดียวแต่ในมือคุณตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยจริงๆ ผมบอกเลยนะครับอันนี้มันหนักเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าคนเดียวในวันที่ร่างกายคุณอ่อนแรงที่สุดหลักการเชิงลึกในพุทธศาสนาเรามีหลักที่พูดกันจนติดปากคืออนิจจังหรือความไม่เที่ยงหลายคนฟังแล้วก็พยักหน้าเข้าใจนะครับโลกนี้มันไม่เที่ยงแต่เชื่อไหมครับคนส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าใจมันจริงๆหรอกจนกว่าจะถึงวันที่ทรัพย์สมบัติที่สะสมมาทั้งชีวิตหยาดเหงื่อที่ลงแรงไปเป็น10 ปีมันหายวับไปกับตาในช่วงเวลาแค่ข้ามคืนท่านพุทธทาสภิกขุเคยสอนประโยคนึงที่กระชากใจมากท่านถามว่าเมื่อสิ่งของหายไปมันพาเอาอะไรไปด้วยและมันพาเอาอะไรมาให้เราด้วยลองคิดตามดูนะครับเมื่อเงินและทรัพย์สมบัติมันหายไปจากชีวิตคุณสิ่งที่มันพาติดมือไปด้วยคือความลวงครับเพื่อนที่เคยล้อมหน้าล้อมหลังตอนคุณมีเงินหายหัวไปหมดคนที่อยู่ใกล้ชิดเพื่อหวังผลประโยชน์เดินจากไปแบบไม่ลาแต่สิ่งที่ความทุกข์นี้พามาให้คือความชัดเจนครับมันทำให้คุณเห็นว่าในชีวิตนี้อะไรคือของจริงและอะไรคือของปลอมในเชิงสถิติและการเงินพฤติกรรมมีงานวิจัยระดับตำนานของโทมัส สแตนลีย์และวิลเลียม แดนโคที่ศึกษาเศรษฐีที่สร้างตัวด้วยตัวเอง Self-made Millionaire กว่า1,000 คนเขาพบความจริงที่น่าตกใจครับกว่า 68% ของเศรษฐีเหล่านี้เคยผ่านช่วงสูญเสียทางการเงินครั้งใหญ่มาก่อนทั้งนั้นทำไมต้องเจอเพราะสิ่งที่ได้จากช่วงที่ไม่มีจะกินคือระบบความคิดเรื่องเงิน Money Mindset ที่คนทั่วไปไม่มีวันมีมันคือความเฉียบคมในการมองโอกาสความรอบคอบในการป้องกันความเสี่ยงและความนิ่งสงบในใจเวลาที่พายุเศรษฐกิจพัดถล่มเรื่องเล่าผมอยากให้คุณฟังเรื่องของแนนอายุ29 ปีครับเธอเป็นคนเก่งทำธุรกิจนำเข้าสินค้ามาได้2 ปีช่วงแรกชีวิตเหมือนฝันครับแนนมีเงินเก็บมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอเธอเป็นลูกกตัญญูที่ส่งเงินกลับไปให้แม่ที่ต่างจังหวัดทุกเดือนและส่งเสียน้องสาวที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยแนนคือเสาหลักเพียงคนเดียวของบ้านที่ทุกคนฝากความหวังไว้แต่แล้วในปี 2026 ที่ความผันผวนมันสูงยิ่งกว่าอะไรดีซัพพลายเออร์ที่แนนทำงานด้วยมานานกลับหายตัวไปพร้อมกับเงินมัดจำล็อตใหญ่เงิน 500,000 บาทที่แนนกัดฟันเก็บมาตลอด2 ปีหายวับไปในคืนเดียวความซวยมักมาเป็นแพ็กเกจครับในสัปดาห์เดียวกันนั่นเองแม่โทรมาบอกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าต้องผ่าตัดหัวใจด่วนค่าใช้จ่าย 250,000 บาทและน้องสาวก็โทรมาเตือนว่าค่าเทอมถึงกำหนดชำระในสัปดาห์หน้าแนนนั่งอยู่ในออฟฟิศเช่าเล็กๆที่ปิดไฟมืดสนิทบนโต๊ะมีมือถือวางอยู่มีโทรศัพท์ค้างอยู่2 สายที่เธอไม่กล้ารับสายของแม่และสายของน้องแนนนั่งจ้องมือถือนั้นด้วยความรู้สึกที่เหมือนจะตายให้ได้ตรงนั้นเพราะไม่ว่าจะรับสายไหนคำตอบที่เธอมีให้ก็คือคำเดียวกันนั่นคือหนูไม่มีเงินแล้วหนูไม่มีจริงๆตี 3คืนนั้นแนนรวบรวมความกล้าโทรกลับหาแม่เสียงเธอสั่นจนแทบฟังไม่รู้เรื่องแม่หนูขอโทษหนูไม่มีเงินแล้วหนูทำพังหมดแล้วแม่เงียบไปนานมาก
นานจนแนนคิดว่าแม่คงผิดหวังในตัวเธอที่สุดแต่แล้วแม่พูดกลับมาว่าแนนถ้าแม่มีเงินให้ลูกได้แม่ให้ไปนานแล้วแต่แม่ไม่มีสิ่งที่แม่มีให้ได้ตอนนี้คือคำพูดเดียวลูกผ่านมาได้ทุกครั้งและแม่เชื่อเสมอว่าลูกคนนี้ของแม่จะผ่านมันไปได้อีกครั้งคำพูดนั้นเหมือนตกหน้าให้แนนตื่นครับแนนนอนไม่หลับ3 คืนเต็มๆแต่วันที่4เธอลุกขึ้นมาเธอเริ่มรื้อโกดังเก็บของเอาสินค้าที่ขายไม่ออกเดสต็อกมาวางเรียงเธอเปิด Facebook Marketplace เองถ่ายรูปเองตัดต่อรูปด้วยมือถือเครื่องเดิมเขียนคำโฆษณาด้วยหยาดน้ำตาเดือนแรกได้มา 20,000 บาทแนนโอนให้น้องทันทีเดือนที่2ได้ 35,000เอาไปจ่ายค่าเช่าที่ค้างอยู่ระหว่างนั้นเธอไม่มีเงินจ้างใครเธอเลยต้องเรียนรู้เรื่องดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งเองทุกอย่างผ่าน YouTube 2 ปีผ่านไปธุรกิจของแนนอาจจะดูตัวเล็กกว่าเดิมแต่กำไรสุทธิมันมากกว่าเดิม2 เท่าเพราะเธอรู้แล้วว่าเงินทุกบาทต้องใช้อย่างไรแม่ผ่าตัดเรียบร้อยน้องเรียนจบและแนนยังยืนอยู่ตรงนั้นด้วยแววตาที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเธอพูดประโยคหนึ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจตอนที่เงินฉันหมดคือตอนที่ฉันได้รับการศึกษาที่แพงที่สุดในชีวิตน่าเศร้าไหมครับที่ระบบการศึกษาไทยไม่เคยสอนเราเรื่องการเงินส่วนบุคคลเลยเราเรียนวิชาแคลคูลัสเรียนวิชาประวัติศาสตร์ปีศาจที่ไหนก็ไม่รู้มา12 ปีแต่เราไม่มีวิชาที่สอนว่าถ้าเงินหมดบ้านจะอยู่ยังไงไม่มีวิชาสอนอ่านงบกำไรขาดทุนไม่มีวิชาสอนเรื่องการป้องกันความเสี่ยงคนที่เคยเงินหมดจริงๆแล้วดิ้นรนจนยืนขึ้นมาได้นั่นแหละครับคือคนที่ได้รับการศึกษาทางการเงินที่แท้จริงจากมหาวิทยาลัยชีวิตคุณได้จบปริญญาเอกสาขาความแกร่งมาเรียบร้อยแล้วคนที่ผ่านจุดที่เป็นศูนย์มาแล้วจะมีสิ่งที่เรียกว่า financial resilience หรือความยืดหยุ่นทางการเงินครับคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ตื่นตระหนกเวลาเจอวิกฤตเศรษฐกิจในโลกปี 2026 ที่ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนคุณสมบัติข้อนี้มีค่ามากกว่าเงินทุนเริ่มต้น10 ล้าน100 ล้านเสียอีกเพราะคนที่มีเงินแต่ไม่มีความแกร่งพอเจอวิกฤตเขาก็ล้มแต่คนที่มีความแกร่งแม้เงินจะหมดเขาก็จะสร้างมันกลับมาได้ใหม่และใหญ่กว่าเดิมเสมอเดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งกดข้ามหรือเดินไปไหนนะครับฟังมา2 ข้อแล้วทั้งเรื่องการถูกหักหลังทรยศและเรื่องเงินหมดจนแทบไม่มีทางออกใจคอเป็นยังไงกันบ้างครับผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้คงจะนั่งนิ่งหรือบางคนอาจจะมีน้ำตาคลออยู่ที่เบ้าตาเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแต่มันคือชีวิตจริงที่คุณกำลังเผชิญอยู่ใช่ไหมครับถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่นี่มันคือเรื่องของฉันเลยเหมือนคนพูดมันนั่งอยู่ในใจฉันเลยผมอยากให้คุณใช้จังหวะนี้แหละครับจังหวะที่เราพักหายใจกันตรงนี้พิมพ์คำว่าคนมีบุญไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองยังไงครับการพิมพ์คำนี้ออกมามันคือการประกาศกับตัวเองและจักรวาลว่าฉันยอมรับทุกนี้และฉันรู้ว่ามันคือต้นทุนของบุญใหญ่ที่กำลังจะมาถึงผมอยากรู้จริงๆครับว่ามีพี่น้องที่กำลังสู้ชีวิตกำลังแบกโลกและกำลังจะดวงเปิดอยู่ด้วยกันตอนนี้กี่คนผมสัญญาว่าจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์และขอเป็นหนึ่งกำลังใจที่อยู่เคียงข้างคุณครับและถ้าคุณเห็นว่าสิ่งที่ผมนำมาแชร์ในวันนี้มีประโยชน์ช่วยให้คุณมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกนิดฝากกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามช่องธรรมะเรียกทรัพย์ไว้ด้วยนะครับที่สำคัญกดกระฆังแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะถ้าคุณพลาดข้อถัดไปคุณอาจจะพลาดกุญแจสำคัญที่จะใช้ไขประตูความมั่งคั่งของคุณไปเลยก็ได้เพราะสิ่งที่รอเราอยู่ในข้อถัดไปผมบอกเลยว่ามันจะหนักกว่านี้และขยี้ลึกกว่านี้อีกหลายเท่าครับถ้าหายใจหายคอคล่องแล้วหัวใจเริ่มกลับมาเต้นแรงด้วยความหวังแล้วเราไปต่อกันเลยครับทุกข์ที่3ความฝันถูกดับโดยคนที่รักคุณมากที่สุดทุกข์ที่3อันนี้มันเจ็บแบบเงียบๆครับเจ็บแบบไม่มีแผลให้เห็นแต่มันสร้างความสับสนและบั่นทอนวิญญาณได้รุนแรงที่สุดเพราะมันคือความทุกข์ที่เกิดจากความฝันของคุณสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณอยากจะเป็นถูกขัดขวางและดับสลายลงด้วยน้ำมือของคนที่รักคุณที่สุดในชีวิตไม่ใช่ศัตรูที่ไหนเลยครับแต่มันคือพ่อแม่คู่ชีวิตหรือเพื่อนสนิทที่กอดคอกันมาฟังดูย้อนแย้งมากใช่ไหมครับคนที่รักเราทำไมเขาถึงกลายเป็นคนที่ขัดขวางเราได้แต่นี่แหละครับคือกับดักที่คนมีบุญใหญ่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้หลักการเชิงลึกในพุทธศาสนา
มีหลักธรรมที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งเรียกว่าอุปทานหรือความยึดมั่นถือมั่นครับซึ่งไอความยึดมั่นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับคนเลวหรือคนเห็นแก่ตัวเท่านั้นนะครับแต่มันมักจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงกับคนดีที่รักเรามากด้วยเพราะความรักที่ขาดปัญญาประกอบความรักที่เต็มไปด้วยความห่วงใยแบบคับแคบมักจะกลายเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าโซ่ทองคำครับมันเป็นโซ่ที่ดูสวยงามดูเลอค่าเพราะมันทำมาจากความหวังดีแต่มันก็คือโซ่ที่ล่ามขาคุณไว้ไม่ให้เดินไปไหนมันกักขังวิญญาณคุณไว้ในกรงที่เขาเรียกว่าความปลอดภัยเรามักจะเห็นพ่อแม่ที่รักลูกมากเกินไปจนกลายเป็นคนที่ขัดขวางการเติบโตของลูกมากที่สุดโดยไม่รู้ตัวไม่ใช่ว่าท่านไม่ดีนะครับแต่ท่านกลัวแทนเรากลัวเราจะเจ็บเหมือนที่ท่านเคยเจ็บกลัวเราจะล้มเหลวเหมือนที่ท่านเคยเห็นแต่ท่านลืมไปอย่างหนึ่งครับว่าการที่คุณกันไม่ให้ลูกล้มเหลวก็คือการที่คุณกันไม่ให้ลูกได้เรียนรู้รสชาติของชีวิตและการเติบโตด้วยเช่นกันถ้ามองในมุมวิชาการมีงานวิจัยที่เปลี่ยนโลกของแคโรล ดเวกจาก Stanford University เรื่อง Fix vs Growth Mindset ที่เธอใช้เวลาติดตามเด็กหลายพันคนเป็น10 ปีเธอพบความจริงที่น่าตกใจว่าเด็กที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ถูกปกป้องมากเกินไปมักจะพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า Fix Mindset หรือกรอบความคิดแบบตายตัวพวกเขาจะกลัวการลองสิ่งใหม่กลัวความผิดพลาดและจำกัดศักยภาพตัวเองไว้แค่ในโซนที่ปลอดภัยในขณะที่คนที่ต้องฝ่าฟันแรงเสียดทานคนที่ต้องสู้กับคำสบประมาทหรือแรงต้านจากคนใกล้ชิดมาได้คนกลุ่มนี้กลับพัฒนา Growth Mindset ที่แข็งแกร่งที่สุดครับเพราะพวกเขาเรียนรู้วิธีการสร้างเกราะป้องกันใจตั้งแต่ยังไม่เริ่มก้าวแรกด้วยซ้ำเรื่องเล่าผมอยากเล่าเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อก้องอายุ24 ปีครับเขามีความฝันที่แรงกล้ามากว่าอยากเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เต็มตัวก้องหลงรักการเล่าเรื่องผ่านวิดีโอมาตั้งแต่อายุ16เขาเห็นโลกที่กำลังเปลี่ยนไปเห็นโอกาสในหน้าจอเล็กๆแต่สิ่งที่ก้องต้องเจอมาตลอดทางมันคือกำแพงมนุษย์ที่ทำจากความหวังดีครับแม่ของก้องจะคอยพูดเสมอว่าก้องอาชีพนี้มันไม่มั่นคงหรอกลูกไปสอบข้าราชการหรือหางานประจำที่เขามีสวัสดิการดีๆทำเถอะพ่อก็เสริมว่าไอ้พวกดาราโซเชียลเนี่ยมันฝันเกินตัวไปหรือเปล่ามันยากนะก้องคนทำเป็นล้านรอดไม่ถึง10แม้แต่อาจารย์แนะแนวที่โรงเรียนก็ยังสายหน้าและบอกว่าก้องเกรดดีนะไปเรียนบัญชีหรือวิศวะดีกว่าจะไปเต้นกินรำกินหน้ากล้องทำไมก้องทนฟังคำเหล่านี้มาหลายปีครับเขาพยายามทำตามใจทุกคนโดยการไปเรียนในสิ่งที่เขาไม่ได้รักแต่เขาก็ยังแอบทำคอนเทนต์ของเขาไปเงียบๆในห้องนอนเล็กๆแต่ทุกครั้งที่คนรอบข้างรู้แทนที่จะได้กำลังใจเขากลับได้คำถากถางแบบทีเล่นทีจริงกลับมาเสมอยอดวิวเป็นไงบ้างล่ะยังไม่เลิกฝันอีกเหรอหรือเห็นว่าไปเต้นหน้ากล้องหน้าอายคนอื่นเขาหน้ากล้องมีอยู่คืนหนึ่งก้องนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตอนตี 2เขาเพิ่งอัปโหลดวิดีโอที่เขาตั้งใจตัดต่อมา2 วัน 2 คืนเต็มๆเขาเฝ้ามองตัวเลขยอดวิว47 วิวก้องนั่งจ้องเลขนั้นอยู่นานน้ำตาก็ไหลออกมามันไม่ใช่เพราะยอดวิวมันต่ำหรอกครับแต่มันคือนิยามของคำว่าโดดเดี่ยวที่สุดในชีวิตเขารู้สึกว่าในโลกใบนี้ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่เชื่อในสิ่งที่เขาทำไม่มีใครเห็นคุณค่าในหยาดเหงื่อที่เขาเสียไปเลยคืนนั้นก้องหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเขียนประโยคหนึ่งด้วยลายมือที่สั่นเครือว่าถ้าไม่มีใครเชื่อในตัวฉันนี่แหละที่จะเป็นคนเดียวที่เชื่อในตัวเองและฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นด้วยผลลัพธ์ไม่ใช่ด้วยการเถียงกันด้วยคำพูดก้องทำต่อครับเขาทำในขณะที่คนอื่นหลับเขาทำในขณะที่คนอื่นนินทาเขาเรียนรู้จากการลองผิดลองถูก2 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ววันนี้ก้องมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนและมีรายได้ต่อเดือนมากกว่าเงินเดือนของพ่อเขาถึง3 เท่าวันที่แม่โทรมาหาด้วยน้ำเสียงที่ต่างไปจากเดิมก้องแม่เห็นคลิปล่าสุดของลูกแล้วนะแม่ภูมิใจในตัวลูกมากจริงๆก้องทำเพียงแค่ยิ้มนิดๆแล้วตอบกลับไปว่าขอบคุณครับแม่เขาไม่ได้พูดประโยคที่ติดอยู่ในใจมาตลอดว่าก็แม่เองนั่นแหละที่เคยบอกให้ผมเลิกทำเพราะก้องในวันนี้โตเกินกว่าจะถือสาแล้วครับเขารู้ดีว่าแม่ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเขาแม่แค่กลัวแทนเขาและนั่นคือรูปแบบหนึ่งของความรักแม้มันจะเป็นความรักที่กรีดใจเราจนเป็นแผลเป็นไปตลอดกาลก็ตามมุมมองส่วนตัวและสะพานเชื่อมสู่ความมั่งคั่งสำหรับผมนะครับผมไม่เคยโกรธพ่อแม่หรือคนรอบข้างที่เคยพยายามดับฝันเราเลยเพราะลึกๆเรารู้ว่าเขาทำจากความรักและความกลัวแต่สิ่งสำคัญที่คุณต้องจดจำไว้ให้มั่นคือความรักไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะต้องหยุดเดินตามความฝันครับ
คุณสามารถเป็นลูกที่กตัญญูได้คุณสามารถเป็นเพื่อนที่ดีได้โดยที่ยังเดินต่อในเส้นทางที่หัวใจคุณเลือกสองอย่างนี้มันอยู่ด้วยกันได้ครับถ้าคุณหยุดฝันเพียงเพื่อจะเอาใจคนอื่นวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่เต็มไปด้วยความเครียดแค้นและนั่นแหละครับคือการทำร้ายความสัมพันธ์ที่แท้จริงคนที่มีบุญใหญ่และผ่านแรงต้านมหาศาลจากคนรอบข้างมาได้คุณจะได้สิ่งหนึ่งที่เงินซื้อไม่ได้นั่นคือความมั่นใจในตนเองที่แท้จริงความมั่นใจนี้ไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือสร้างพลังใจแต่มันเกิดจากการที่คุณพิสูจน์ตัวเองในสนามรบจริงมาแล้วผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกปี 2026 ไม่ใช่คนที่ไม่เคยถูกปฏิเสธนะครับแต่คือคนที่ถูกคนที่รักที่สุดปฏิเสธมาแล้วแต่เขายังมีหัวใจที่แกร่งพอจะเดินต่อจนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ถ้าคุณกำลังโดนดับฝันอยู่ตอนนี้จงรู้ไว้ว่าคุณกำลังสะสมบารมีเพื่อก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ครับทุกข์ที่ 4 สูญเสียคนที่รักโดยไม่ได้เตรียมตัวทุกข์ที่ 4 อันนี้ผมต้องยอมรับเลยครับว่าผมพูดด้วยความระมัดระวังมากที่สุดและให้เกียรติความรู้สึกของทุกคนที่กำลังฟังอยู่ที่สุดเพราะมันเป็นทุกข์ที่ลึกที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะแบกรับได้นั่นคือการสูญเสียคนที่รักโดยไม่ได้เตรียมตัวครับมันไม่ใช่แค่การจากลาที่เรารู้วันเวลาแต่มันคือการที่จู่ๆโลกทั้งใบที่เคยหมุนอยู่ดีๆก็หยุดกึกกระทันหันไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของพ่อแม่การที่ความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งที่สุดที่คุณเคยคิดว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดกาลกลับพังทลายลงในชั่วข้ามคืนหรือการที่เพื่อนที่เปรียบเสมือนลมหายใจต้องจากโลกนี้ไปโดยไม่มีคำลาโธ่เอ้ยชีวิตมันโหดร้ายแบบนี้เลยนะมันบทจะพรากมันก็พลากไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆหลักการเชิงลึกในทางพุทธศาสนามีหลักธรรมที่ลึกซึ้งมากคือเรื่องของวิราคะหรือความคลายกำหนัดครับคำนี้ไม่ได้แปลว่าการเป็นคนเย็นชาหรือการไม่รักไม่ผูกพันกับใครนะครับแต่มันคือการรักอย่างเข้าใจว่าทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎของความไม่เที่ยงรักในขณะที่รู้ว่าวันหนึ่งต้องจากเรามักจะได้ยินเรื่องราวของนางกีสาโคตมีหญิงสาวที่สูญเสียลูกน้อยอันเป็นที่รักจนเสียสตินางอุ้มร่างที่ไร้วิญญาณของลูกวิ่งไปทั่วเมืองเพื่อขอยาที่จะชุบชีวิตลูกให้ฟื้นคืนมาจนสุดท้ายนางได้มาพบพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้บอกให้นางทำใจในทันทีครับแต่ทรงบอกกุศโลบายว่าให้นางไปหาเมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตายแม้แต่คนเดียวมาให้ตถาคตแล้วตถาคตจะทำยาให้นางเดินไปทุกบ้านครับตั้งแต่บ้านเศรษฐีจนถึงบ้านคนจนและทุกบ้านให้คำตอบเดียวกันคือเมล็ดผักกาดมีแต่บ้านเราเคยมีคนตายนะในที่สุดท่ามกลางหยาดน้ำตานางก็ได้เข้าใจความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดว่าความสูญเสียไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเพียงคนเดียวบนโลกใบนี้แต่มันคือเนื้อแท้ของการมีชีวิตอยู่การยอมรับความจริงข้อนี้คือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นจากความทุกข์ที่บ้าคลั่งและถ้าเรามองในมุมของอิลิซาเบธ คืบเลอร์ รอสนักจิตวิทยาผู้บุกเบิกการศึกษาเรื่องความเศร้าโศกเธอพบว่าคนที่ผ่านการสูญเสียครั้งใหญ่และผ่านขั้นตอนของความเสียใจมาได้พวกเขาจะพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า post traumatic growth หรือการเติบโตหลังเผชิญวิกฤตที่รุนแรงพวกเขาจะกลายเป็นคนที่มี empathy หรือความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นที่ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไปมีความชัดเจนว่าในชีวิตที่สั้นนิดเดียวนี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญจริงๆและจะมีความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันขณะ present moment ได้ดีกว่าใครเพื่อนเพราะเขารู้แล้วว่าอนาคตมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยเรื่องเล่าผมอยากเล่าเรื่องของนิ้งในวัย32 ปีครับเธอเป็นผู้หญิงเก่งเป็นคนทะเยอทะยานตอนนั้นนิ้งกำลังอยู่ในช่วงที่ยุ่งที่สุดในชีวิตธุรกิจที่เธอสร้างมากับมือกำลังก้าวกระโดดเธอกำลังวางแผนอนาคตที่สวยงามทุกอย่างในชีวิตดูเหมือนกำลังจะสมบูรณ์แบบบ่าย 2 โมงวันหนึ่งโทรศัพท์จากทางบ้านโทรเข้ามานิ้งที่กำลังวุ่นกับการประชุมดึงมือถือออกมารับเสียงปลายสายบอกว่านิ้งพ่อเข้าโรงพยาบาลด่วนนะลูกรีบมาตอนนี้เลยนิ้งทิ้งทุกอย่างแล้วขับรถฝ่าการจราจรไปโรงพยาบาลด้วยหัวใจที่เต้นรัวแต่สุดท้ายเธอก็ไปถึงช้าเกินไปสิ่งที่หนักหนาสาหัสที่สุดสำหรับนิ้ง
ไม่ใช่แค่การสูญเสียพ่อที่เธอรักที่สุดหรอกครับแต่มันคือความรู้สึกผิดที่กัดกินใจเธอนิ้งเอาแต่คิดวนเวียนอยู่กับความจริงที่ว่าเมื่อเดือนที่แล้วพ่อโทรมาหาพ่อแค่อยากคุยด้วยแต่นิ้งบอกพ่อไปว่าพ่อคะหนูไม่มีเวลาหนูยุ่งอยู่ประโยคที่ว่าไม่มีเวลามันกลายเป็นตราบาปที่ขังนิ้งไว้ในห้องมืดเป็นเดือนๆธุรกิจที่เคยรุ่งเริ่มหยุดชะงักความสัมพันธ์รอบข้างเริ่มพังเพราะนิ้งไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยทุกอย่างพังลงพร้อมกันในกองความโศกเศร้าแต่วันหนึ่งนิ้งตัดสินใจเปิดโทรศัพท์เครื่องเก่าของพ่อที่เธอเก็บกลับมาแล้วเธอก็ต้องปล่อยโฮออกมาแบบไม่อายใครเพราะในนั้นเต็มไปด้วยรูปของนิ้งพ่อแอบถ่ายรูปนิ้งจากระยะไกลในวันที่นิ้งทำงานยุ่งถ่ายตอนนิ้งเผลอทุกรูปคือมุมมองของคนที่มองดูความสำเร็จของลูกด้วยความภูมิใจและในโฟลเดอร์ลึกที่สุดมีไฟล์เสียงที่พ่อบันทึกไว้ชื่อว่าบันทึกสำหรับนิ้งเผื่อวันที่พ่อไม่อยู่ในไฟล์เสียงนั้นพ่อบอกนิ้งว่านิ้งลูกรักพ่อรู้ว่าลูกยุ่งพ่อเข้าใจที่ลูกไม่มีเวลาให้แต่อย่าเสียใจไปเลยนะพ่อภูมิใจในตัวลูกที่สุดและพ่อมีความสุขแค่ได้เห็นลูกเติบโตคำพูดในไฟล์เสียงนั้นเหมือนแสงสว่างที่กระชากนิ้งออกมาจากหลุมดำครับนิ้งกลับมาทักแต่ในมุมของการเป็นเศรษฐีคนที่ผ่านการสูญเสียครั้งใหญ่มาแล้วคุณจะกลายเป็นนักธุรกิจที่เฉียบขาดที่สุดครับเพราะอะไรเพราะคุณรู้แล้วว่าชีวิตมันสั้นคุณจะไม่มีวันเสียเวลากับโปรเจกต์ที่ไร้สาระคุณจะไม่ยอมเสียเวลากับความสัมพันธ์ที่บั่นทอนและคุณจะสามารถตัดสิ่งที่ไม่ใช่ทิ้งได้อย่างเด็ดขาดโดยไม่ลังเลความชัดเจน clarity ระดับนี้แหละครับคือคุณสมบัติของผู้นำและมหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ทุกคนถ้าคุณกำลังแบกความสูญเสียอยู่ตอนนี้จงรู้ไว้ว่าความเจ็บปวดนี้กำลังขัดเกลาให้คุณเป็นคนที่เนื้อแท้ที่สุดเพื่อรองรับความมั่งคั่งที่ยั่งยืนในอนาคตทุกที่5เจ็บป่วยหนักในช่วงที่ต้องการพลังมากที่สุดทุกที่5อันนี้ผมบอกเลยว่าโหดและเหี้ยมเกรียมมากครับเพราะมันมักจะไม่ได้มาในวันที่คุณว่างหรือวันที่คุณพร้อมจะพักแต่มันมักจะซัดใส่คุณในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดคือตอนที่คุณกำลังต้องการพลังมากที่สุดในชีวิตตอนที่คุณกำลังจะปิดดีลสำคัญตอนที่โปรเจกต์ใหญ่กำลังจะคลอดหรือตอนที่ครอบครัวต้องการคุณที่สุดแต่จู่ๆร่างกายกลับชัตดาวน์ตัวเองลงดื้อๆร่างกายมันพังก่อนที่ความฝันจะสำเร็จชีวิตมันทดสอบกันแบบนี้เลยนะทดสอบกันที่ความอดทนสุดท้ายของเนื้อหนังมังสาเลยจริงๆหลักการเชิงลึกในพุทธศาสนามีหลักที่ลึกซึ้งมากเรื่องกายกับใจเป็นของคู่กันหรือที่เราเรียกกันว่านามรูปครับสองสิ่งนี้มันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกเหมือนเกลียวเชือกเมื่อใจคุณแบกทุกข์หนักเกินไปร่างกายมันก็จะเริ่มประท้วงและเมื่อร่างกายพังลงจิตใจที่เคยเข้มแข็งของคุณก็จะถูกทดสอบอย่างหนักหนาสาหัสที่สุดด้วยเช่นกันมีคำสอนหนึ่งที่ผมชอบมากท่านบอกว่าร่างกายที่เจ็บป่วยสามารถสอนสิ่งที่เราไม่มีวันเรียนรู้ได้ในตอนที่มีสุขภาพดีนั่นคือความจริงที่ว่าเราไม่ใช่ร่างกายนี้เราเพียงแค่ขออาศัยร่างกายนี้อยู่ชั่วคราวเท่านั้นในขณะที่คุณแข็งแรงคุณจะรู้สึกว่าคุณสั่งร่างกายได้ทุกอย่างแต่ในวันที่ป่วยคุณจะรู้ซึ้งถึงคำว่าอนัตตาหรือความบังคับบัญชาไม่ได้อย่างแท้จริงและถ้าเรามองในมุมของการแพทย์สมัยใหม่มีแนวคิดที่เรียกว่า illness as teacher หรือการมองว่าความเจ็บป่วยคือครูครับงานวิจัยพบว่าผู้ที่รอดชีวิตจากโรคร้ายแรงหลายคนไม่ได้มองว่าโรคคือความโชคร้ายอย่างเดียวแต่มองว่ามันคือจุดเปลี่ยน turning point ที่สำคัญที่สุดในชีวิตเพราะช่วงเวลาที่นอนซมอยู่บนเตียงนั่นแหละครับที่มันจะช่วยคัดกรองมุมมองชีวิตของคุณใหม่ทั้งหมดมันจะบีบให้คุณต้องเลือกโฟกัสแค่สิ่งที่สำคัญจริงๆต่อลมหายใจของคุณและมันจะช่วยให้คุณตัดทิ้งเรื่องไร้สาระความเกรงใจจอมปลอมหรืออีโก้ที่เกินความจำเป็นออกไปได้อย่างเด็ดขาดเพราะในนาทีนั้นคุณจะรู้ว่าถ้าไม่มีชีวิตสิ่งที่สร้างมาทั้งหมดก็ไร้ความหมายเรื่องเล่าผมอยากเล่าเรื่องของปอชายหนุ่มวัย32ปีที่กำลังสร้างธุรกิจในฝันอย่างบ้าคลั่งครับปอเป็นนิยามของคำว่าคนขยันเขาทำงานวันละ16ชั่วโมง6วันต่อสัปดาห์บางอาทิตย์ทำ7วันรวดเขานอนน้อยมากกินอาหารไม่เป็นเวลาและเรื่องออกกำลังกายนี่คือศูนย์เลยครับปอชอบพูดประโยคนึงติดปากเสมอว่า
พักที่หลังได้ตอนนี้ต้องสู้ก่อนถ้าไม่สู้ตอนนี้จะไปสบายตอนไหนแล้ววันนั้นก็มาถึงครับวันที่ร่างกายบอกว่ากูไม่ไหวแล้วปอถูกหามส่งโรงพยาบาลกลางดึกหมอบอกว่าปอเป็นโรคกระเพาะอักเสบรุนแรงมีภาวะเบิร์นเอาท์หรือหมดไฟในระดับวิกฤตที่ส่งผลต่อระบบประสาทหมอสั่งคำขาดว่าต้องพักอย่างน้อย2 เดือนและต้องตรวจหัวใจเพิ่มเติมเพราะมีสัญญาณเตือนที่อันตรายปอเถียงหมอทั้งที่หน้าซีดเผือด2 เดือนเหรอครับหมอผมพักไม่ได้หรอกครับธุรกิจผมกำลังจะไปได้ดีถ้าผมหยุดตอนนี้ทุกอย่างพังหมดแน่หมอมองหน้าปออยู่นานเป็นสายตาที่นิ่งและเย็นชาที่สุดเท่าที่ปอเคยเห็นแล้วหมอก็พูดว่าคุณเลือกได้ครับจะพัก2 เดือนตอนนี้เพื่อรักษาสิ่งที่เหลืออยู่หรือจะพักนานกว่านั้นถ้าร่างกายคุณพังยับเยินไปมากกว่านี้ซึ่งคำว่าพักนานกว่านั้นของผมอาจหมายถึงการพักแบบถาวรที่ไม่มีวันตื่นขึ้นมาทำธุรกิจอีกเลยปอกลับบ้านไปนอนบนเตียงเขามองเพดานห้องนอนนิ่งๆรู้สึกเหมือนโลกที่เคยหมุนเร็วจีมันหยุดหมุนกระทันหันเขารู้สึกผิดรู้สึกกลัวว่าทุกอย่างที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงกำลังจะพังทลายลงเพราะความอ่อนแอของร่างกายแต่เชื่อไหมครับในช่วง2 เดือนที่ต้องนอนนิ่งๆนั้นเองปอมีเวลาคิดในสิ่งที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนเขาตระหนักว่าธุรกิจที่เขาสร้างมามันคือคุกที่เขาเป็นนักโทษคนเดียวเพราะธุรกิจพึ่งพาเขาคนเดียวทุกอย่างถ้าเขาไม่อยู่ธุรกิจก็ล้มนี่ไม่ใช่ความสำเร็จครับแต่มันคือการเอาชีวิตไปเป็นทาสของงานปอใช้เวลาช่วงที่ป่วยอ่านหนังสือเรื่องการสร้างระบบธุรกิจและการบริหารคนพอเริ่มหายดีปอไม่กลับไปทำงานหนักแบบเดิมครับเขาเริ่มสร้างระบบเริ่มสอนงานคนอื่นเริ่มมอบหมายงานที่สำคัญให้ลูกน้องทำเขาใช้เวลาอีก6 เดือนในการบิวธุรกิจใหม่ที่ยั่งยืนกว่าเดิมบางทีการป่วยหนักครั้งนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับธุรกิจของเขาก็ได้นะครับเพราะมันเปลี่ยนจากธุรกิจที่วิ่งได้เพราะมีปอกลายเป็นธุรกิจที่วิ่งได้แม้ในวันที่ปอไม่อยู่มุมมองส่วนตัวและสะพานเชื่อมสู่ความมั่งคั่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสังคมไทยปี 2026 คือ Hustle Culture ในโซเชียลมีเดียครับที่คอยพ่นคำคมใส่เราทุกวันว่านอนตอนตายหรือยิ่งเหนื่อยมากยิ่งสำเร็จมากผมบอกคุณตรงนี้เลยนะว่านั่นคือคำโกหกคำโตครับความสำเร็จที่แท้จริงความมั่งคั่งที่จะอยู่กับคุณไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานมันต้องการสิ่งที่เรียกว่าความยั่งยืนครับคนที่วิ่งเร็วที่สุดในช่วงกิโลเมตรแรกของการวิ่งมาราธอนมักไม่ใช่คนที่จะถึงเส้นชัยเสมอไปแต่คนที่จะรวยจริงคือคนที่รู้วิธีรักษาแรงม้าของตัวเองให้วิ่งได้นานที่สุดต่างหากคนมีบุญที่ผ่านการเจ็บป่วยหนักมาแล้วทุกที่6ถูกสังคมตัดสินว่าล้มเหลวทุกที่6อันนี้เป็นความเจ็บปวดประเภทที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่มันทำลายล้างความมั่นใจจากภายในพังยับเยินที่สุดครับนั่นคือการถูกสังคมตัดสินถูกตราหน้าว่าล้มเหลวโดยเฉพาะในยุคนี้ยุคที่โซเชียลมีเดียทำให้ทุกจังหวะชีวิตของคุณถูกจับจ้องและเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนตลอดเวลาโหยผมบอกเลยนะครับว่าในปี 2026 เนี่ยมันหนักกว่าสมัยรุ่นปู่ยุคทวดเยอะมากครับสมัยก่อนถ้าคุณทำธุรกิจเจ๊งหรือตกงานอย่างมากก็แค่คนในหมู่บ้านหรือญาติไม่กี่คนรู้เรื่องแต่เดี๋ยวนี้ล่ะครับถ้าคุณล้มเหลวคนทั้งโลกโซเชียลอาจจะรู้เรื่องของคุณภายในเวลาไม่กี่นาทีและที่แย่กว่านั้นคือทุกคนมีสิทธิ์คอมเมนต์และตัดสินชีวิตคุณราวกับเขามานั่งอยู่ใต้เตียงคุณยังไงอย่างนั้นหลักการเชิงลึกในพุทธศาสนามีหลักการหนึ่งที่สำคัญมากและเราต้องใช้เป็นเกราะป้องกันใจในยุคนี้คือโลกธรรม 8ครับท่านสอนว่าสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้เลยตราบใดที่ยังเป็นมนุษย์คือ8อย่างนี้ครับมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศได้รับคำสรรเสริญถูกนินทาและมีความสุขมีความทุกข์มันเป็นของคู่กันเหมือนกลางวันกับกลางคืนครับคนที่มีบุญและเข้าใจโลกจริงๆจะเริ่มฝึกจิตให้นิ่งไม่สั่นสะเทือนไปกับคำตัดสินของสังคมมากเกินไปเพราะเขารู้ว่าคำชมในวันนี้มันก็เปลี่ยนเป็นคำด่าในวันหน้าได้เสมอทุกอย่างมันไม่ยั่งยืนเหมือนสายลมที่พัดผ่านมาแล้วก็ไปในทางจิตวิทยาปัจจุบัน
คริสตินเนฟนักวิจัยระดับโลกจาก University of Texas ที่โด่งดังเรื่อง Self Compassion หรือการมีความเมตตาต่อตนเองเธอค้นพบสิ่งที่น่าสนใจมากครับเธอพบว่าคนที่มีความเมตตาต่อตัวเองสูงคือคนที่ปลอบใจตัวเองเป็นในวันที่ล้มจะสามารถฟื้นตัวจากความผิดพลาดได้เร็วกว่าคนปกติหลายเท่าและที่สำคัญคนกลุ่มนี้จะมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงกว่าคนที่คอยแต่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรงหรือคนที่คอยเอาหูไปแนบกับคำพูดของคนอื่นตลอดเวลาเพราะใจที่เมตตาต่อตัวเองมันคือฐานพลังที่ทำให้คุณกล้าลุกขึ้นมาลองใหม่อีกครั้งโดยไม่กลัวคำตัดสินของใครเรื่องเล่าผมอยากเล่าเรื่องของเฟิร์นหญิงสาวอายุ38ปีครับเฟิร์นตัดสินใจทิ้งงานประจำมาเปิดร้านอาหารที่เป็นความฝันสูงสุดในชีวิตแต่ความฝันนั้นมันกลับกลายเป็นฝันร้ายเพราะร้านต้องปิดตัวลงภายในเวลาแค่1 ปีเท่านั้นแต่สิ่งที่หนักหนาสาหัสยิ่งกว่าการเสียเงินก้อนสุดท้ายไปกับร้านคือความอายครับเพราะที่ผ่านมาเฟิร์นโพสต์เรื่องร้านอาหารในโซเชียลเยอะมากถ่ายรูปสวยๆเขียนแคปชั่นสวยหรูว่านี่คือแพชชั่นตอนนั้นมีคนกดไลค์กดหัวใจคอมเมนต์ชื่นชมเยินยอเฟิร์นว่าเป็นไอดอลคนเก่งเพียบเลยแต่พอร้านปิดไอ้คำชื่นชมเหล่านั้นมันกลับกลายเป็นหอกที่ทิ่มแทงเธอครับทุกครั้งที่มีคนถามว่าเป็นยังไงบ้างร้านยังอยู่ไหมหรือทำไมไม่รอดล่ะเห็นในรูปดูดีออกนะเฟิร์นรู้สึกเหมือนคนเหล่านั้นกำลังสมน้ำหน้าเธออยู่ลึกๆแม้แต่ในงานเลี้ยงรวมญาติคำถามง่ายๆอย่างแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ล่ะในหัวของเฟิร์นมันแปลความหมายไปเองว่าที่เธอทำอยู่ตอนนี้มันดีพอหรือยังหรือยังทำตัวล้มเหลวไปวันๆเฟิร์นขังตัวเองอยู่ในบ้านคนเดียวเป็นอาทิตย์ครับไม่อยากเจอหน้าใครไม่อยากสบตาใครแม้แต่เงาตัวเองในกระจกเธอก็ยังเกลียดจนวันหนึ่งเฟิร์นเปิดไดอารี่เก่าๆที่เธอเขียนไว้ตอนเริ่มโปรเจกต์เธอเจอประโยคที่เขียนด้วยลายมือที่มีความหวังว่าถ้าล้มเหลวฉันก็ยังได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่มีโรงเรียนบริหารธุรกิจที่ไหนสอนได้ประโยคนั้นทำให้เฟิร์นตื่นครับเธอเริ่มเขียนรายการความผิดพลาดของตัวเองออกมาเป็นข้อๆสิ่งที่ทำถูกสิ่งที่ทำผิดและสิ่งที่เธอเพิ่งรู้เมื่อสายเกินไปแล้วเธอก็รวบรวมความกล้าโพสต์ความล้มเหลวนั้นลงโซเชียลตรงๆโดยไม่มีฟิลเตอร์ความสวยหรูใดๆเชื่อไหมครับโพสต์นั้นมียอดแชร์ถล่มทลายหลายพันครั้งเพราะคนในปี 2026 นี้เขาเบื่อความสำเร็จปลอมๆกันจะแย่แล้วครับพวกเขาต้องการของจริงที่กล้าพูดถึงบาดแผลเฟิร์นได้รับข้อความจากคนนับร้อยที่บอกว่าขอบคุณนะนี่มันพูดแทนใจฉันที่กำลังเจ๊งอยู่เลยจากโพสต์นั้นเฟิร์นต่อยอดกลายเป็นธุรกิจที่ปรึกษาสำหรับคนที่อยากเปิดร้านอาหารเธอสอนจากประสบการณ์เจ็บจริงเจ๊งจริงทุกวันนี้รายได้ของเฟิร์นมากกว่าตอนเปิดร้านอาหาร3 เท่าและที่สำคัญเธอภูมิใจในความล้มเหลวของตัวเองมากกว่าตอนที่เธอประสบความสำเร็จจอมปลอมเสียอีกครับมุมมองส่วนตัวและสะพานเชื่อมสู่ความมั่งคั่งความน่ากลัวของโซเชียลมีเดียในปี 2026 คือมันบังคับให้เราโชว์แต่ไฮไลท์รีลหรือด้านที่ดูดีที่สุดจนเราลืมไปว่า behind the scenes ของทุกคนมันเต็มไปด้วยความผิดพลาดทั้งนั้นครับผมบอกคุณตรงนี้เลยทุกที่ 7อยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอนทุกที่ 7อันนี้เป็นความทุกข์ประเภทยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าครับมันค่อยๆกัดกินคุณจากข้างในทีละนิดทีละหยดโดยที่คุณมักจะรู้ตัวช้ามากครับกว่าจะรู้ตัวอีกทีจิตวิญญาณของคุณก็แทบจะมอดไหม้ไปหมดแล้วนั่นคือการอยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอน Toxic Relationship ครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในฐานะคนรักในครอบครัวหรือแม้แต่ในที่ทำงานมันคือความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพรากความมั่นใจไปจากคุณและทำให้คุณลืมไปอย่างสนิทใจว่าจริงๆแล้วคุณเป็นใครและมีความสามารถแค่ไหนโห้ยผมบอกเลยนะครับว่าไอ้ความเจ็บแบบนี้เนี่ยมันอธิบายให้คนอื่นเข้าใจยากมากครับเพราะคนนอกเขามองเข้ามาเขาไม่เห็นแผลสดหรอกครับเขาเห็นแค่คุณที่ดูหมดลงไปเรื่อยๆเท่านั้นเองหลักการเชิงลึกในพุทธศาสนามีหลักที่พูดถึงความทะยานอยากที่เรียกว่าตัณหาใช่ไหมครับแต่หนึ่งในตัณหาที่อันตรายที่สุดและทำงานซับซ้อนที่สุดคือวิภวะตัณหาครับในมุมหนึ่งมันคือความอยากที่จะไม่เป็นในสิ่งที่เป็นอยู่หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆคือการที่คุณถูกบีบให้พยายามเปลี่ยนตัวเองเป็นคนอื่นเพื่อให้ใครบางคนพอใจคุณพยายามตัดแต่งกิ่งก้านของตัวเองทิ้ง
เพียงเพื่อให้เข้าไปอยู่ในกระถางที่คนอื่นเตรียมไว้ให้ความสัมพันธ์ที่บั่นทอนมันทำงานแนบเนียนแบบนี้ครับมันไม่ได้เดินมาตะโกนใส่หน้าคุณตรงๆหรอกว่าแกมันห่วยแกมันไม่ดีพอแต่มันจะใช้คำพูดเล็กๆน้อยๆการกระทำเฉยเมยหรือการเปรียบเทียบจนสุดท้ายคุณนั่นแหละที่เป็นคนบอกตัวเองว่าฉันมันไม่ดีพอเองถ้ามองในเชิงจิตวิทยาปี 2026 เรามีคำศัพท์ที่เรียกสภาวะนี้ว่า gaslighting ครับมันคือรูปแบบหนึ่งของการปั่นประสาทที่ทำให้เหยื่อเริ่มสงสัยในความจริงของตัวเองเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจำหรือสิ่งที่เราพยายามทำมันถูกต้องไหมนักจิตวิทยาชื่อดังอย่างลินดี้แบนครอฟต์ที่ศึกษาเรื่องพฤติกรรมการควบคุมคนพบความจริงที่น่าขนลุกว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นานๆจะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบความเชื่อเรื่องตนเอง self belief system อย่างลึกซึ้งระดับโครงสร้างสมองเลยครับและมันต้องใช้เวลาใช้พลังใจมหาศาลในการรีบิวหรือสร้างความเชื่อมั่นเหล่านั้นกลับมาใหม่จากศูนย์เรื่องเล่าผมอยากเล่าเรื่องของอายผู้หญิงอายุ29ปีที่เคยเป็นคนสดใสมั่นใจและมีพลังงานล้นเหลือครับอายคบกับผู้ชายคนหนึ่งมา4ปีช่วงแรกมันดีเหมือนในนิยายเลยครับแต่พอเวลาผ่านไปคำพูดเล็กๆน้อยๆมันเริ่มแทรกซึมเข้ามาเหมือนสนิมที่กัดกินเหล็กงานที่อายทำอยู่มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอกใครๆก็ทำได้แต่งตัวแบบนี้หรออายมันดูไม่เหมาะกับอายเลยนะดูตลกด้วยซ้ำอายคิดมากไปเองเปล่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยอายเนี่ยชอบทำตัวมีปัญหาดูคนนั้นสิเขาทำได้ตั้งหลายอย่างทำไมอายถึงทำไม่ได้แบบเขาล่ะคำพูดพวกนี้มันไม่ได้มาทีเดียวครับแต่มันมาทุกวันวันละนิดวันละหน่อยจนอายเริ่มเชื่อจริงๆว่าเธอไม่เก่งเธอไม่สวยและเธอไม่ฉลาดพออายเริ่มหยุดเสนอไอเดียในที่ประชุมเพราะกลัวพูดอะไรโง่ๆออกไปเธอหยุดทำสิ่งที่เธอเคยรักเพราะเขาบอกว่ามันไร้สาระและอายใช้เวลาเกือบทั้งหมดในชีวิตไปกับการเดาใจและพยายามทำทุกอย่างให้ผู้ชายคนนั้นพอใจเพื่อที่จะได้ไม่ต้องโดนตำหนิผ่านไป4 ปีครับวันหนึ่งอายยืนส่องกระจกในห้องน้ำเธอมองเข้าไปในดวงตาของผู้หญิงในกระจกแล้วถามตัวเองว่าคนนี้คือใครอายจำผู้หญิงคนเดิมที่มีความฝันมีรอยยิ้มกว้างๆไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับจุดเปลี่ยนของอายไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ใหญ่โตอะไรเลยครับแต่มันเกิดจากวันธรรมดาวันหนึ่งที่เพื่อนสนิทถามอายว่าอายถ้าสมมติว่าในโลกนี้ไม่มีเขาอยู่อายอยากทำอะไรที่สุดตอนนี้อายนั่งนิ่งไปนานมากครับน้ำตาเธอค่อยๆไหลออกมาเพราะเธอพบความจริงที่น่ากลัวที่สุดว่าเธอตอบไม่ได้ครับเธอลืมไปแล้วจริงๆว่าตัวเองชอบอะไรอยากเป็นอะไรหรือมีความสุขกับอะไรกันแน่นั่นคือนาทีที่อายรู้ว่าถ้าเธอไม่ออกมาตอนนี้วิญญาณของเธอจะหายไปตลอดกาลหลังจากจบความสัมพันธ์นั้นอายไม่ได้รวยขึ้นทันทีนะครับแต่นั่นคือการเริ่มต้นปีที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตคือปีแห่งการตามหาตัวเองที่สูญหายอายเริ่มกลับไปทำสิ่งที่เคยถูกห้ามเริ่มเรียนรู้สิ่งที่อยากเรียนเริ่มไปในที่ที่อยากไปโดยไม่ต้องรอขออนุญาตใครปลายปีนั้นเองเมื่อความมั่นใจในตัวตน Core Identity ของอายเริ่มกลับมาเธอก็ได้งานใหม่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นตามความสามารถที่แท้จริงของเธอและเริ่มทำไซต์โปรเจกต์ที่เคยฝันไว้แต่ไม่เคยกล้าลงมืออายพูดประโยคหนึ่งที่ผมประทับใจมากคือปีนี้เป็นปีที่เหนื่อยจนแทบขาดใจแต่ก็เป็นปีที่วิเศษที่สุดเพราะฉันได้ตัวเองกลับคืนมามุมมองส่วนตัวและสะพานเชื่อมสู่ความมั่งคั่งผมอยากจะเตือนทุกที่8ความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรทุกที่8อันนี้ลึกมากครับลึกจนหลายคนอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นมันเลยด้วยซ้ำและน้อยคนนักที่จะกล้าหยิบเรื่องนี้มาพูดกันตรงๆมันไม่ใช่ทุกข์ที่เกิดจากคนอื่นทำร้ายเรานะครับแต่มันคือสงครามภายในใจที่บอกกับคุณซ้ำๆว่าฉันไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆหรอกถ้าฉันได้รับอะไรดีๆมามันต้องมีเงื่อนไขหรือราคาที่ต้องจ่ายแพงเกินไปแน่ๆหรือหนักที่สุดคือคำว่าคนอย่างฉันน่ะเหรอจะมีความสุขจริงๆกับเขาได้โอ้ยผมบอกเลยนะครับอันนี้มันเจ็บแบบเงียบเชียบที่สุดครับมันเหมือนคุณขังตัวเองไว้ในกรงที่ไม่มีลูกกรงแต่มันมองไม่เห็นทางออกหลักการเชิงลึกในพุทธศาสนาเรามีหลักการหนึ่งที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิหรือความเห็นผิดครับซึ่งหนึ่งในความเห็นผิดที่ร้ายกาจที่สุดคือการมองตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริงพระพุทธเจ้าทรงสอนเสมอว่าทุกคนมีพุทธะอยู่ภายในนั่นหมายความว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่จะพัฒนา
มีคุณค่าในตัวเองที่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่มาตั้งแต่ต้นไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่คู่ควรกับการเติบโตหรือความสุขที่แท้จริงครับถ้าคุณยังคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรนั่นแหละครับคือการผิดต่อคำสอนของพระองค์ในโลกตะวันตกและทางจิตวิทยาปัจจุบันเขามีนิยามอาการนี้ไว้อย่างชัดเจนว่า Imposter Syndrome หรือโรคคิดว่าตัวเองเป็นคนลวงโลกครับมันคือความรู้สึกลึกๆว่าความสำเร็จที่เราได้มามันเป็นเรื่องของโชคช่วยหรือเราแค่หลอกให้คนอื่นเชื่อว่าเราเก่งแต่จริงๆเราไม่มีอะไรเลยเชื่อไหมครับว่าผลการวิจัยพบว่ากว่า 70% ของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเคยประสบกับภาวะนี้ในบางช่วงของชีวิตไม่ว่าจะเป็นมายาอันเจลูนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่แอลเบิร์ตไอน์สไตน์อัจฉริยะที่โลกยอมรับหรือแม้แต่มิเชลโอบามาอดีตสุภาพสตรีหมายเลข 1ของอเมริกาคนเหล่านี้เคยตั้งคำถามกับตัวเองทั้งนั้นว่าฉันมาอยู่จุดนี้ได้ยังไงฉันคู่ควรกับมันจริงๆหรือเปล่าดังนั้นถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้จงรู้ไว้ว่าคุณกำลังร่วมเดินทางอยู่กับเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ของโลกครับเรื่องเล่าผมอยากเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งชื่อไก่อายุ34ปีครับในสายตาคนรอบข้างไก่คือคนเก่งมากทำงานเนียบรับผิดชอบดีเยี่ยมลูกค้าทุกคนที่ได้ร่วมงานกับไก่ต่างก็ชื่นชมเจ้านายไว้วางใจให้คุมงานสำคัญเสมอแต่ความลับที่ไม่มีใครรู้คือทุกครั้งที่ไก่ได้รับคำชมไก่จะรู้สึกอึดอัดอยู่ข้างในครับเขาจะคิดในใจเสมอว่าพวกเขาคงยังไม่รู้จักเราดีพอถ้าพวกเขารู้ความลับว่าเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเขาคงไม่ชมเราหรอกทุกครั้งที่โอกาสใหม่ๆวิ่งเข้ามาหาโอกาสที่จะทำให้ไก่ได้เลื่อนตำแหน่งหรือไปทำโปรเจกต์ระดับอินเตอร์ไก่จะหาทางปฏิเสธแบบนุ่มนวลเสมอขอบคุณมากครับที่ไว้ใจผมแต่ผมว่ายังมีคนอื่นที่เหมาะสมและเก่งกว่าผมอีกเยอะครับลองพิจารณาคนอื่นดูก่อนไหมครับแม้แต่ตอนตั้งราคาค่าตัวในขณะที่คนอื่นในตลาดตั้งราคากันหลักแสนไก่กับตั้งราคาแค่หลักหมื่นต้นๆและบอกกับตัวเองว่าผมไม่ได้เก่งระดับเทพขนาดนั้นหรอกครับได้แค่นี้ก็บุญแล้ววันหนึ่งเพื่อนสนิทที่คบกันมานานนั่งคุยกับไก่ตรงๆแบบเปิดใจเพื่อนถามคำถามหนึ่งที่เหมือนตบหน้าไก่กลางสี่แยกไก่รู้ไหมว่าทำไมไก่อยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้วทั้งที่คนเก่งน้อยกว่าไก่เขาไปถึงไหนตอนไหนกันหมดแล้วทำไมไก่ถึงยังไม่รวยสักทีทั้งที่โคตรเก่งไก่งงครับตอบไม่ถูกได้แต่เกาหัวเพื่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจังว่านั่นเพราะไก่ไม่เคยเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความสำเร็จนั้นเลยทุกครั้งที่จักรวาลส่งโอกาสมาให้ไก่กลับเป็นคนผลักมันทิ้งไปเองเพราะไก่กลัวว่าถ้าได้รับมาแล้ววันหนึ่งไก่จะพิสูจน์ให้คนเห็นว่าตัวเองไม่คู่ควรไก่เลยเลือกที่จะอยู่ต่ำๆเพื่อความปลอดภัยของใจตัวเองไก่นั่งเงียบไปนานมากครับคำพูดนั้นมันแทงใจดำจนเขารู้สึกจุกเขาเพิ่งรู้ว่าศัตรูที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่คู่แข่งที่ไหนเลยแต่คือความเชื่อที่บิดเบี้ยวในหัวตัวเองหลังจากวันนั้นไก่เริ่มศึกษาเรื่อง Imposter Syndrome อย่างจริงจังและเริ่มฝึกเปลี่ยนนิสัยครับเขาฝึกรับคำชมโดยการพูดแค่ว่าขอบคุณครับโดยไม่ปฏิเสธเขาเริ่มฝึกตั้งราคาตามมูลค่าของงานจริงๆไม่ใช่ตามความถ่อมตัวและที่สำคัญเขาเริ่มเซเยสกับทุกโอกาสที่เข้ามาแม้จะยังรู้สึกกลัวอยู่ก็ตามผ่านไปเพียงปีครึ่งครับเชื่อไหมครับว่ารายได้ของไก่เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าโดยที่ทักษะการทำงานของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวสิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปคือความเชื่อในหัวของเขาเองครับไก่สรุปบทเรียนนี้ไว้ดีมากว่าบางทีที่เรายังจนอยู่อาจไม่ใช่เพราะเราไม่เก่งหรอกครับแต่เป็นเพราะเราไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่งต่างหากมุมมองส่วนตัวและสะพานเชื่อมสู่ความมั่งคั่งทุกที่9ความเหงาที่ไม่มีชื่อเรียกทุกที่9อันนี้ผมเรียกมันว่าทุกยุคใหม่ครับเป็นทุกที่ดูสะอาดสะอ้านดูไม่ได้ลำบากอะไรแต่มันกัดกินหัวใจคนปี 2026 ได้รุนแรงที่สุดมันคือความเหงาแบบที่อธิบายไม่ได้ครับมันคือความรู้สึกที่คุณมองไปในโซเชียลเห็นเพื่อนเป็นพันคนเห็นยอดกดไลค์เป็นร้อยแต่มองกลับมาข้างตัวแล้วกลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างบอกไม่ถูกมันคือความเหงาประเภทที่แม้จะมีคนอยู่รอบข้างมากมายแต่กลับรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราจริงๆเลยสักคนเดียว เชื่อไหมครับว่าในปี 2026 เนี่ยมนุษยชาติเราเชื่อมต่อกันได้รวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์
แต่เรากลับเป็นยุคที่เหงาที่สุดโดดเดี่ยวที่สุดและเปรี่ยวเหงาที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยเช่นกันหลักการเชิงลึกในพุทธศาสนามีหลักการหนึ่งที่ลึกซึ้งมากคือเรื่องของวิเวกหรือความสงัดครับซึ่งท่านแบ่งไว้เป็น3ระดับกายวิเวกคือการพาตัวเองออกมาจากที่วุ่นวายจิตวิเวกคือการทำให้ใจสงบจากนิวรณ์หรือความฟุ้งซ่านอุปธิวิเวกคือความสงัดจากกิเลสทั้งปวงซึ่งเป็นขั้นสูงสุดพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าความเงียบหรือความเหงาเป็นศัตรูนะครับแต่ท่านสอนว่าวิเวกคือต้นทางของปัญญาแต่ปัญหาของคนยุค 2026 คืออะไรลำใหญ่ไหมครับคือเราถูกฝึกให้กลัวความสงัดครับทุกครั้งที่เราเริ่มรู้สึกเหงาเพียงแค่วินาทีเดียวเราจะรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถฟีดทันทีเพื่อหนีจากความรู้สึกนั้นเราพยายามกลบความเงียบด้วยเสียงใน TikTok แทนที่จะนิ่งอยู่กับความรู้สึกนั้นและเรียนรู้ว่ามันกำลังบอกอะไรเราถ้าเราหันไปมองในมุมของวิชาการโรเบิร์ต วอลดิงเกอร์ผู้อำนวยการของ Harvard Study of Adult Development ซึ่งเป็นการศึกษาที่ยาวนานที่สุดในโลกติดตามชีวิตคนกว่า700คนมานานถึง75ปีเขาให้บทสรุปที่กระแทกหน้าคนยุคใหม่มากครับเขาพบว่าคุณภาพของความสัมพันธ์ไม่ใช่ปริมาณของเพื่อนคือตัวพยากรณ์ความสุขและสุขภาพที่แม่นยำที่สุดคุณจะมีเพื่อนใน Facebook เป็นหมื่นคนก็ไม่ช่วยให้อายุยืนขึ้นหรือมีความสุขขึ้นเลยถ้าคุณไม่มีใครสักคนที่คุณสามารถคุยเรื่องลึกๆในใจได้แม้เพียงคนเดียวเรื่องเล่าผมอยากเล่าเรื่องของนัทชายวัย40ปีที่ชีวิตดูสมบูรณ์แบบมากครับนัทมีงานที่มั่นคงมีครอบครัวที่อบอุ่นมีเพื่อนฝูงนัดสังสรรค์กันทุกวันหยุดแต่ข้างในใจของนัทกลับมีหลุมดำแห่งความเหงาที่ถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มมาหลายปีแล้วเวลานัทไปนั่งดื่มกับเพื่อนก็จะคุยกันเรื่องซีรีส์ที่เพิ่งจบเรื่องข่าวดาราคนนั้นเลิกกับคนนี้หรือเรื่องรถรุ่นใหม่แต่ข้างในใจนัทมันโหยหาบทสนทนาที่ลึกกว่านั้นครับเขาอยากคุยเรื่องเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตเขาอยากคุยเรื่องการสร้างอิสรภาพทางการเงินเพื่อช่วยคนอื่นหรือเรื่องจิตวิญญาณนัทเคยพยายามจะพูดเรื่องพวกนี้ขึ้นมากลางวงเล่าครับแต่เพื่อนๆก็จะแซวว่าโถไอ้นัทเครียดไปปะวะกินเข้าไปเถอะอย่าคิดมากนั่นแหละครับคือนาทีที่นัทรู้สึกว่าเราต่างกันเกินไปแล้วนัทพยายามแก้ความเหงาด้วยการเพิ่มกิจกรรมครับเขาไปปาร์ตี้มากขึ้นเข้าชมรมโน่นนี่นั่นมากขึ้นแต่เชื่อไหมครับยิ่งเขาอยู่ท่ามกลางคนเยอะเท่าไหร่ตอนเขาขับรถกลับบ้านคนเดียวความเหงามันกลับขยายใหญ่ขึ้นเป็น10 เท่าวันหนึ่งนัททนไม่ไหวเขาตัดสินใจใช้วิธีที่ตรงกันข้ามกับที่เคยทำมาตลอดชีวิตแทนที่จะหนีความเหงาด้วยการไปหาคนเขาเลือกที่จะเดินเข้าหาความเหงาครับเขาเริ่มเก็บตัวนั่งสมาธิเขียนไดอารี่และอ่านหนังสือหนักๆที่เขาเคยชอบและในช่วงเวลาที่เงียบสงัดนั่นเองนัทก็ได้ค้นพบความจริงที่สว่างวาบขึ้นมาว่าความเหงาที่เขาเป็นมาตลอดไม่ใช่เพราะเขาขาดคนแต่มันเป็นเพราะเขาขาดบทสนทนาที่มีความหมายต่างหากนัทเริ่มเปลี่ยนจากการไปปาร์ตี้ไร้สาระมาเป็นการค้นหาคอมมูนิตี้ออนไลน์ที่สนใจเรื่องลึกๆเหมือนกันและในที่สุดเขาก็เจอกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่คุยเรื่องการลงทุนในอนาคตและธรรมะประยุกต์แม้ในกลุ่มนั้นจะมีกันแค่ไม่กี่คนแต่มันเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่นัทรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้และที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นคือจากกลุ่มเพื่อนเล็กๆที่คุยกันเรื่องจิตวิญญาณนี่แหละครับนัทได้เจอพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจที่มีศีลเสมอกันและร่วมกันสร้างโปรเจกต์ใหญ่ที่ทำเงินมหาศาลโดยที่ไม่ต้องมานั่งระแวงกันเลยแม้แต่นิดเดียวมุมมองส่วนตัวและสะพานเชื่อมสู่ความมั่งคั่งสำหรับผมนะครับความเหงาในยุค 2026 มันไม่ใช่โรคที่ต้องรักษาครับแต่มันคือสัญญาณเตือนมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังเติบโตจนครับสภาพแวดล้อมเดิมๆของคุณแล้วคุณกำลังมองหาการเชื่อมต่อในระดับที่ลึกซึ้งทุกที่10ถูกระบบและโครงสร้างสังคมทุกที่10ข้อนี้ผมอยากพูดถึงเป็นพิเศษจริงๆครับเพราะมันเป็นทุกที่ใหญ่ระดับประเทศระดับโลกและเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยหยิบมาพูดถึงในบริบทของธรรมะเท่าไหร่นั่นคือการถูกระบบและโครงสร้างสังคมกดทับไว้ครับมันคือความทุกข์ที่คุณไม่ได้เป็นคนก่อคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม้แต่นิดเดียวแต่มันเหมือนคุณถูกบังคับให้ลงแข่งวิ่ง100 เมตรโดยที่คนอื่นเริ่มที่เส้นชัย
แต่คุณกลับต้องเริ่มวิ่งจากในโคลนแถมยังมีโซ่ล่ามขาไว้อีกต่างหากโหยชีวิตมันเจ็บปวดตรงนี้แหละครับเช่นการที่คุณเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนข้นแค้นการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพกลายเป็นเรื่องเพ้อฝันการทำงานหนักแทบตายในระบบที่ไม่ยุติธรรมหรือการอยู่ในสังคมที่โอกาสไม่ได้กระจายอย่างเท่าเทียมแต่มันกระจุกตัวอยู่แค่คนบางกลุ่มเท่านั้นหลักการเชิงลึกในพุทธศาสนามีหลักธรรมที่อธิบายเรื่องนี้ได้ลึกซึ้งที่สุดคือปฏิจจสมุปบาทหรือปัจจัยาการครับหลักการนี้อธิบายว่าทุกสรรพสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆแต่มันเกิดจากเหตุและปัจจัยที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันเหมือนตะข่ายนั่นหมายความว่าความยากลำบากที่คุณเจออยู่ตอนนี้มันอาจจะมาจากปัจจัยที่ซับซ้อนกว่าแค่กรรมส่วนตัวในอดีตชาติอย่างที่หลายคนชอบพูดกันนะครับแต่มันอาจมาจากโครงสร้างสังคมที่บิดเบี้ยวมาจากนโยบายที่ผิดพลาดมาจากความเหลื่อมล้ำที่คนรุ่นก่อนทิ้งไว้เป็นมรดกบาปให้เราการเข้าใจเรื่องนี้สำคัญมากครับเพราะมันจะช่วยให้คุณหยุดโทษตัวเองในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นต้นเหตุเลิกนั่งด่าโชคชะตาเลิกถามว่าทำไมต้องเป็นฉันแต่เปลี่ยนพลังงานนั้นมาโฟกัสกับสิ่งเดียวที่เราพอจะควบคุมและเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนั่นคือการสร้างเหตุปัจจัยใหม่ในกำมือของเราเองเรื่องเล่าผมอยากเล่าเรื่องของแม็กเกิดในครอบครัวเกษตรกรยากจนในหมู่บ้านห่างไกลครับพ่อแม่ทำนาหน้าดำคร่ำเครียดรายได้ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับฟ้าฝนและราคาตลาดที่ถูกกำหนดโดยพ่อค้าคนกลางแม็กเป็นเด็กเรียนเก่งมากครับเขามีสมองที่ฉลาดปราดเปรื่องแต่โรงเรียนในหมู่บ้านของเขาน่ะเหรออย่าถามหาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเลยครับแค่ครูให้ครบวิชาอย่างยากไม่มีติวเตอร์ชื่อดังไม่มีค่ายเสริมทักษะเหมือนเด็กในเมืองที่เข้าถึงได้เพียงแค่ปลายนิ้วแม็กใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่น10 เท่าจนสอบเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำในกรุงเทพมหานครได้แต่พอเข้าไปเรียนจริงๆแม็กกลับรู้สึกว่าตัวเองช้ากว่าเพื่อนในห้องอย่างเห็นได้ชัดไม่ใช่เพราะแม็กโง่นะครับแต่นั่นเป็นเพราะแม็กขาดทุนทางสังคมและพื้นฐานที่คนอื่นได้รับสะสมมาตั้งแต่อนุบาลต่างหากในขณะที่เพื่อนๆไปทำกิจกรรมชมรมไปสร้างคอนเนคชั่นหรือไปเรียนพิเศษเพิ่มแม็กต้องเอาเวลาเหล่านั้นไปทำงานพาร์ทไทม์เป็นเด็กเสิร์ฟเป็นคนเฝ้าหอพักเพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียนและส่งกลับไปให้ที่บ้านหลายครั้งที่แม็กนั่งกินข้าวไข่ต้มแล้วมองออกไปที่ตึกสูงๆแล้วคิดว่าเกมนี้มันไม่ยุติธรรมเลยสักนิดแต่นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนแม็กเลือกที่จะไม่ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการนั่งโกรธแค้นระบบเขาเริ่มศึกษาอย่างจริงจังว่าคนที่เริ่มต้นจากติดลบเหมือนเขาแต่สามารถถีบตัวขึ้นมาสำเร็จได้พวกเขาใช้อาวุธชนิดไหนกันแน่แม็กพบความจริงที่น่าทึ่งครับว่าคนเหล่านั้นใช้ข้อได้เปรียบที่คนรวยไม่มีนั่นคือความหิวโหยความขยันที่ไม่มีเพดานและความเข้าใจในชีวิตจริงที่เจ็บจริงเจอกับดินจริงซึ่งคนที่เกิดมาบนกองเงินกองทองไม่มีวันเข้าถึงแก่นนี้ได้10 ปีผ่านไปครับวันนี้แม็กพาตัวเองออกจากวงจรความจนได้สำเร็จเขามีบ้านเป็นของตัวเองมีธุรกิจเล็กๆที่วางระบบไว้อย่างมั่นคงและเขาสามารถส่งน้องๆเรียนจบปริญญาได้ทุกคนแม็กเคยพูดกับผมประโยคหนึ่งที่กระแทกใจมากคือระบบมันไม่ยุติธรรมหรอกครับพี่แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เราจะหยุดพยายามมันแค่เป็นสัญญาณบอกว่าคนอย่างเราต้องฉลาดกว่าและขยันกว่าคนปกติอีกหลายเท่าเพื่อจะคว้าสิ่งที่ต้องการมาให้ได้มุมมองส่วนตัวและสะพานเชื่อมสู่ความมั่งคั่งผมอยากจะพูดตรงๆนะครับว่าในสังคมไทยเราบางครั้งธรรมะถูกนำมาใช้ในทางที่ผิดเพื่อบอกให้คนยากจนยอมสยบต่อโชคชะตาว่ามันคือกรรมของคุณยอมรับมันไปเถอะผมบอกเลยนะว่านั่นไม่ใช่พุทธศาสนาที่แท้จริงครับพุทธสอนว่าทุกอย่างอนิจจังคือเปลี่ยนแปลงได้เพราะทุกอย่างมีเหตุปัจจัยถ้าคุณเปลี่ยนเหตุได้คุณก็เปลี่ยนผลได้ครับการที่คุณเกิดมาจนไม่ใช่ความผิดของคุณแต่มันคือโจทย์ที่ยากกว่าคนอื่นและโจทย์ที่ยากนี่แหละครับที่จะสร้างยอดฝีมือขึ้นมาสำหรับคนมีบุญที่เกิดมาท่ามกลางการกดทับของระบบคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังพัฒนาทักษะที่เรียกว่า Survival Intelligence หรือทักษะการเอาตัวรอดขั้นสูงครับ
คุณรู้วิธีหาโอกาสในที่ที่ไม่มีโอกาสคุณรู้วิธีทุกที่11ความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกที่11ข้อสุดท้ายในชุดนี้และผมถือว่าเป็นบอสใหญ่ที่หนักหนาสาหัสที่สุดในบรรดาทุกทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยครับเพราะมันไม่ใช่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวแต่มันคือการล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำเล่าซ้ำอีกจนจิตวิญญาณของคุณเริ่มแตกร้าวจนเสียงเล็กๆในหัวเริ่มกระซิบว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะโชคชะตาหรอกบางทีมันคือตัวเรานั่นแหละที่มีปัญหาบางทีเราอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆโถเอ้ยความรู้สึกที่ว่าตัวเองไม่ได้เรื่องเนี่ยมันเป็นน้ำหนักที่กดทับใจได้รุนแรงกว่าหนี้สินล้นพ้นตัวซะอีกนะครับหลักการเชิงลึกในพุทธศาสนามีหลักธรรมหนึ่งที่ดูเหมือนเรียบง่ายแต่ทรงพลังมหาศาลเรียกว่าอธิวาสนขันติครับมันคือความอดทนอย่างลึกซึ้งแต่อยากให้เข้าใจนะครับว่ามันต่างจากการจำยอมหรือการทำใจยอมรับแบบนิ่งเฉยแต่มันคือการรู้อย่างมีสติว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นั้นมันมีความหมายซ่อนอยู่แม้ในนาทีที่มืดแบบด้านนี้คุณจะยังมองไม่เห็นเลยว่าความหมายนั้นคืออะไรก็ตามดูอย่างพระพุทธเจ้าสิครับกว่าจะถึงวันที่พระองค์ตรัสรู้ทรงผ่านช่วงเวลาแห่งความล้มเหลวมานานหลายปีนะครับทรงลองผิดลองถูกบำเพ็ญตบะจนร่างกายผอมโซจนแทบจะพังพินาศแล้วก็พบว่านั่นไม่ใช่ทางทรงไปเรียนกับอาจารย์เก่งๆหลายท่านจนจบหลักสูตรแล้วก็พบว่านั่นก็ยังไม่ใช่คำตอบแต่ทุกความไม่ใช่และทุกความล้มเหลวเหล่านั้นแหละครับที่เป็นจิ๊กซอว์สอนให้พระองค์เข้าถึงทางสายกลางที่เป็นคำตอบที่แท้จริงของจักรวาลและถ้าเราหันมาดูโลกของวิทยาศาสตร์ยุค 2026 แองเจล่า ดักเวิร์ธจาก University of Pennsylvania ได้ทำการศึกษาที่โด่งดังไปทั่วโลกเรื่องกริดหรือความเหนียวแน่นครับเธอพบว่าตัวพยากรณ์ความสำเร็จในระยะยาวที่แม่นยำที่สุดไม่ใช่ความฉลาดระดับอัจฉริยะ IQ ไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิดแต่มันคือกริดครับมันคือความสามารถในการรักษาเป้าหมายในระยะยาวและยังคงพยายามต่อไปและต่อไปแม้ในวันที่โลกทั้งใบจะหัวเราะเยาะความล้มเหลวซ้ำซากของคุณก็ตามเรื่องเล่าผมอยากเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งชื่อเจในวัย36ปีเขาคือชายหนุ่มที่ใจสู้มากครับเขาอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเขาเริ่มทำครั้งแรกร้านขายของออนไลน์แต่ปิดตัวลงใน6เดือนเพราะขาดทุนครั้งที่2ลองทำ drop shipping ทำไป4เดือนก็ต้องยกธงขาวครั้งที่3กวาดเงินก้อนสุดท้ายมาเปิดคาเฟ่เล็กๆด้วยความรักแต่อยู่ได้ปีเดียวก็ไปไม่รอดครั้งที่4รับจ้างทำคอนเทนต์ด้วยความหวังใหม่แต่กลับถูกลูกค้าเบี้ยวเงินก้อนใหญ่แล้วหนีหายไปหลังครั้งที่4เจนั่งคนเดียวในห้องเช่าแคบๆตอนตี 3เขามองมือตัวเองแล้วสั่นเขาคิดว่าบางทีมันไม่ใช่ดวงหรอกบางทีมันคือฉันนั่นแหละที่ไม่ได้เรื่องจริงๆเสียงคนรอบข้างเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆครับแม่บอกว่าเจหยุดเถอะลูกกลับไปหางานประจำที่มั่นคงเถอะเพื่อนฝูงก็เริ่มพูดลับหลังว่าเจมันคงไม่มีวาสนาหรอกบางคนเกิดมาเพื่อเป็นลูกจ้างก็ต้องยอมรับที่แย่ที่สุดคือเจเริ่มเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูดแล้วครับแต่ก่อนที่เจจะตัดสินใจปิดประตูความฝันตลอดกาลเขาทำสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตนั่นคือการนำความล้มเหลวทั้ง4ครั้งมาวางกลางไว้บนโต๊ะเขาไม่ได้นั่งวิเคราะห์เพื่อโกรธตัวเองนะครับแต่เขาพยายามหาแพทเทิร์นหรือรูปแบบการเจ๊งของเขาเจพบความจริงที่กระแทกหน้าเข้าอย่างจังว่าทุกครั้งที่เขาล้มเหลวสาเหตุหลักไม่ใช่เพราะสินค้าไม่ดีแต่มันเป็นเพราะเขาขายไม่เป็นและหาลูกค้าไม่เก่งครับเขาเก่งเรื่องการสร้างแต่เขาบอดสนิทเรื่องการตลาดและการเจรจาต่อรองเจตัดสินใจก้มหน้ายอมรับความจริงเขาใช้เวลา6เดือนถัดมาทิ้งอีโก้ทั้งหมดแล้วไปสมัครเป็นพนักงานขายในบริษัทเล็กๆเพื่อเรียนรู้การโดนปฏิเสธซ้ำๆในงานจริงและนั่นแหละครับคือการเก็บเกี่ยวอาวุธที่ขาดหายไปครั้งที่5เจเปิดธุรกิจที่ปรึกษาด้านการสร้างสินค้าโดยใช้ทักษะการขายที่เพิ่งฝึกฝนมาอย่างหนักปีแรกรายได้ยังไม่มากครับแต่ปีที่2รายได้กระโดดขึ้น3เท่าและปีที่3เจมีทีมงานของตัวเองเจพูดประโยคหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนจดจำไว้ครับ4ครั้งที่ล้มเหลวไม่ใช่หลักฐานว่าฉันไม่ได้เรื่องแต่มันคือบทเรียน4บทที่แพงที่สุดและมันคือต้นทุนที่พาฉันมาถึงจุดนี้มุมมองส่วนตัวและสะพานเชื่อมสู่ความมั่งคั่งสำหรับผมนะครับความแตกต่างระหว่างมหาเศรษฐีกับคนทั่วไป
มักไม่ใช่จำนวนครั้งที่เขาล้มเหลวหรอกครับแต่คือสิ่งที่เขาทำในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ล้มเหลวต่างหากคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆคือคนที่ล้มเหลวเก่งครับคือล้มแล้วลุกแล้วเรียนในขณะที่คนไม่สำเร็จคือคนที่ล้มแล้วเลิกหรือล้มแล้วทำซ้ำที่ทุกที่12ความรู้สึกว่าเวลาผ่านไปมากเกินไปแล้วและแล้วเราก็มาถึงทุกสุดท้ายทุกที่12ครับอันนี้เป็นความทุกข์ที่ประหลาดครับเพราะมันมักจะไม่มาหาคุณตอนที่คุณยุ่งหรอกแต่มันมักจะมาในช่วงกลางคืนตอนที่ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัดตอนที่คุณเอนหลังลงบนเตียงและจ้องมองเพดานจู่ๆเสียงกระซิบในหัวมันก็ดังขึ้นมาว่ามันสายเกินไปแล้วหรือเปล่าฉันอายุมากเกินไปที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วมั้งโอกาสทองมันหมดไปตั้งนานแล้วถ้าจะรวยถ้าจะสำเร็จมันควรจะเกิดขึ้นตั้งนานแล้วไม่ใช่ตอนนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าไอ้ความคิดสายเกินไปเนี่ยมันโหดเหี้ยมมากครับเพราะมันเป็นดาบที่ฆ่าความฝันของคุณทิ้งก่อนที่คุณจะได้เริ่มลงมือทำจริงๆเสียอีกมันทำให้คุณยอมแพ้ทำที่ยังไม่ได้ก้าวขาออกจากบ้านด้วยซ้ำหลักการเชิงลึกในพุทธศาสนาเรามีหลักการที่เป็นหัวใจสำคัญคืออนิจจังหรือความไม่เที่ยงครับส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงความไม่เที่ยงเรามักจะนึกถึงเรื่องเศร้าใช่ไหมครับนึกถึงการสูญเสียนึกถึงความแก่ความตายแต่คุณรู้ไหมครับว่าอนิจจังมีอีกด้านหนึ่งที่ทรงพลังมหาศาลและคนมักจะลืมกันไปนั่นคือถ้าทุกอย่างไม่เที่ยงทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้รวมถึงสถานการณ์ชีวิตที่ย่ำแย่ของคุณตอนนี้ด้วยถ้ามันไม่เที่ยงแปลว่ามันไม่ได้ถูกกำหนดมาให้เป็นแบบนี้ตลอดไปในบริบทของธรรมะคำว่าสายเกินไปเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับเพราะพุทธสอนให้เราอยู่กับขณะปัจจุบันและทุกๆขณะจิตที่คุณตื่นรู้คุณสามารถเปลี่ยนเหตุเพื่อให้เกิดผลใหม่ได้เสมอชีวิตไม่ใช่เส้นตรงที่ถูกขีดไว้แล้วแต่มันคือกระแสของเหตุปัจจัยที่คุณเป็นคนกุมบังเหียนในนาทีนี้เลยหากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์โลกเรามีหลักฐานเป็นร้อยเป็นพันที่บอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆครับคุณจำเคอร์เนลแซนเดอร์สได้ไหมเขาเริ่มสร้างอาณาจักร KFC ตอนอายุ65ปีนะครับหลังจากเกษียณและพบว่าเงินบำนาญในมือแทบไม่พอประทังชีวิตหรือเวราแวงดีไซเนอร์ระดับโลกเธอเริ่มออกแบบชุดแต่งงานตอนอายุ40ปีหลังจากที่เคยเป็นนักกีฬาสเก็ตน้ำแข็งและบรรณาธิการนิตยสารมาก่อนและแม้แต่ชาร์ลส์ ดาร์วินผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็ตีพิมพ์หนังสือ Origin of Species ตอนอายุ50ปีคนเหล่านี้ไม่เคยยอมให้เสียงกระซิบยามวิกาลมาบอกว่าพวกเขาแก่เกินไปแล้วคุณล่ะครับคุณจะยอมให้ตัวเลขในบัตรประชาชนมาหยุดคุณจริงๆหรอเรื่องเล่าผมอยากเล่าเรื่องของรัฐอายุ45ปีครับเธอทำงานประจำในองค์กรใหญ่มา20ปีเต็มๆรัฐมีความฝันอยากทำธุรกิจของตัวเองมาตลอดชีวิตครับตั้งแต่อายุ20ปลายๆเธอมีไอเดียมีแพชชั่นแต่คำพูดหนึ่งที่เธอมักจะบอกตัวเองเสมอคือรอก่อนรอให้ลูกโตกว่านี้อีกนิดรอให้เงินเก็บเยอะกว่านี้อีกหน่อยรอให้เวลาขยับเขยื้อนไปสู่ความเหมาะสมวันเวลาผ่านไปเหมือนติดปีกครับจนเช้าวันหนึ่งรัฐตื่นมาส่องกระจกแล้วเห็นริ้วรอยบนใบหน้าเธอเพิ่งตระหนักว่าอ้าวนี่เรา45แล้วเหรอความฝันที่เธอบอกว่ารอก่อนมันก็ยังรออยู่ที่เดิมแต่ตัวเธอเองต่างหากที่เริ่มแก่ตัวลงคำถามที่ดังที่สุดในใจรัฐวันนั้นคือสายเกินไปแล้วหรือเปล่ารัฐตัดสินใจไม่หนีจากคำถามนั้นครับเธอนั่งคุยกับตัวเองนานหลายชั่วโมงแล้วตั้งคำถามใหม่ที่คมกว่าเดิมว่ารัฐถ้าไม่เริ่มตอนนี้แล้วจะเริ่มเมื่อไหร่และถ้าไม่เริ่มเลยลองจินตนาการดูสิว่าตอนที่เธออายุ65แล้วมองย้อนกลับมาที่วันนี้เธอจะรู้สึกยังไงภาพที่รัฐเห็นคือภาพตัวเองในวัยเกษียณที่เต็มไปด้วยความเสียดายครับเธอจึงเริ่มเดี๋ยวนี้รัฐไม่ได้ลาออกทันทีนะครับเธอเริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆควบคู่ไปกับงานประจำใช้เวลาหลังเลิกงานและวันหยุดในการทดลองตลาดใช้เวลา2ปีเต็มๆในการเรียนรู้และปรับตัวจากความผิดพลาดตอนนี้รัฐอายุ48ปีครับเธอลาออกมาทำธุรกิจเต็มตัวแล้วและมีรายได้มากกว่างานประจำเดิมเสียอีกแต่สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขในบัญชีคืออะไรรู้ไหมครับคือแววตาของรัฐครับเธอบอกว่าทุกวันนี้ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายร่างกายอาจจะเหนื่อยกว่าตอนเป็นพนักงานแต่หัวใจมันกลับไปเป็นสาวอีกครั้งรัฐทิ้งท้ายไว้ว่าไม่มีอะไรที่เรียกว่าสายเกินไปจริงๆค่ะบนโลกนี้มีแค่2สถานะเท่านั้นคืออย่างไม่เริ่มกับเริ่มแล้วอยู่ที่เราจะเลือกเป็นแบบไหนมุมมองส่วนตัว
และสะพานเชื่อมสู่ความมั่งคั่งสำหรับผมนะครับความเชื่อที่ว่าสายเกินไปแล้วคือความเชื่อที่อันตรายที่สุดในบรรดาทุกข์ทั้ง12ข้อที่เราคุยกันมาเลยครับเพราะมันคือกำแพงล่องหนที่หยุดยั้งความรุ่งเรืองของคุณไว้ตั้งแต่อยู่ในความคิดปัญหาเอาละครับเราเดินทางผ่านมหาทุกข์ทั้ง12ประการมาด้วยกันแล้วนะครับมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มมีคำถามในใจว่าคุณครับแล้วเราจะพูดถึงเรื่องที่เจ็บปวดพวกนี้ไปเพื่ออะไรพูดให้เราเศร้าไปทำไมมันมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ผมจะตอบคุณตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับในทางพุทธศาสนาอริยสัจ4ข้อแรกที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้คือทุกข์ครับท่านไม่ได้สอนเรื่องทุกข์เพื่อให้เรายอมจำนนหรือเพื่อให้เรานั่งเศร้าสรุปว่าชีวิตนี้มันช่างแย่แต่ท่านวางมันไว้เป็นข้อแรกเพราะการเข้าใจทุกข์อย่างถ่องแท้การยอมรับความจริงคือประตูบานแรกและบานเดียวที่จะนำพาคุณไปสู่การพ้นทุกข์และความสำเร็จที่แท้จริงได้ครับถ้าคุณไม่กล้ามองแผลคุณก็ไม่มีวันรักษาแผลนั้นให้หายได้และถ้ามองในมุมของจิตวิทยาสมัยใหม่เรามีแนวคิดที่ทรงพลังมากที่เรียกว่า post traumatic growth หรือการเติบโตหลังผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจครับงานวิจัยพบความจริงที่น่าทึ่งว่ามนุษย์เราไม่ได้แค่รอดจากวิกฤตเท่านั้นแต่ผู้ที่ผ่านวิกฤตหนักมาได้และเรียนรู้จากมันจะมีความแข็งแกร่งทางจิตใจมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและมีความชัดเจนในเป้าหมายชีวิตมากกว่าตอนที่เขายังไม่เจอวิกฤตเสียอีกพูดง่ายๆคือทุกข์ไม่ได้มีไว้ให้คุณทนแต่มันมีไว้ให้คุณเรียนรู้เพื่อจะก้าวข้ามไปเป็นคนใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ3หลักการกุญแจสู่การพ้นทุกข์และสร้างตัวใหม่แล้วเราจะผ่านมันไปได้อย่างไรผมมี3หลักการที่เป็นทางลัดมาฝากครับข้อที่1จงอยู่กับมันอย่าหนีมันในยุค 2026 นี้ทุกครั้งที่เราเริ่มรู้สึกแย่เรามักจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถโซเชียลเพื่อหนีความจริงใช่ไหมครับผมขอให้คุณลองทำสิ่งที่ยากกว่านั้นทุกครั้งที่ความทุกข์เข้าจู่โจมแทนที่จะหนีลองนั่งนิ่งๆอยู่กับความรู้สึกนั้นสัก10 นาทีครับหลับตาลงแล้วลองถามใจตัวเองดูว่าเจ้าความทุกข์เอ๋ยแกกำลังจะสอนอะไรฉันกันแน่การเผชิญหน้าคือจุดเริ่มต้นของการจบความทรมานครับข้อที่2จงแปลงทุกข์ให้กลายเป็นคำถามคุณภาพของชีวิตคุณขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามที่คุณถามตัวเองครับแทนที่จะนั่งโอดครวญว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมชีวิตฉันต้องซวยแบบนี้ซึ่งเป็นคำถามที่หาคำตอบไม่ได้และมีแต่จะทำให้ใจคุณดิ่งลงลองเปลี่ยนใหม่ครับถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ฉันจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้างและฉันจะใช้บทเรียนนี้สร้างโอกาสใหม่ให้ชีวิตได้อย่างไรเมื่อคำถามเปลี่ยนทิศทางของสมองคุณจะเปลี่ยนจากการตัดพ้อเป็นการแก้ปัญหาทันทีครับข้อที่3จงหาคนที่เคยผ่านมาแล้วคุณรู้ไหมครับว่าไม่ว่าความทุกข์ที่คุณกำลังเจอจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตามบนโลกใบนี้มีคนนับหมื่นนับแสนที่เคยเจอเรื่องแบบเดียวกับคุณมาก่อนและพวกเขาสามารถผ่านมาได้จงไปหาคนเหล่านั้นครับอ่านหนังสือของเขาฟังเรื่องเล่าของเขาหรือขอคำปรึกษาจากเขาการเรียนรู้จากคนที่เคยผ่านสนามรบมาแล้วคือทางลัดที่สั้นที่สุดที่จะพาคุณออกจากขุมนรกที่คุณกำลังเจออยู่ครับบทส่งท้ายสะพานเชื่อมสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนเพื่อนๆครับความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นบนกองเงินกองทองที่ได้มาง่ายๆหรอกนะครับแต่มันถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของหัวใจที่ผ่านไฟมาแล้วคนมีบุญในนิยามของผมไม่ใช่คนที่ไม่เคยเจอความลำบากแต่คือคนที่เข้าใจทุกข์จนกลายเป็นคนที่ไร้เทียมทานครับเพราะเมื่อคุณไม่กลัวความล้มเหลวเมื่อคุณไม่กลัวการถูกตัดสินและเมื่อคุณรู้วิธีจัดการกับความสัมพันธ์ที่บั่นทอนเมื่อนั้นแหละครับคุณคือผู้ชนะที่แท้จริงจงขอบคุณความทุกข์ที่เข้ามาครับเพราะมันคือเทรนเนอร์ที่เก่งที่สุดที่จะฝึกให้คุณคู่ควรกับความรวยระดับหมื่นล้านที่คุณฝันไว้สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณจำไว้เสมอว่าคืนที่มืดมิดที่สุดคือคืนที่ดาวสว่างที่สุดเสมอและตอนนี้แสงสว่างนั้นกำลังรอให้คุณเดินเข้าไปหาอยู่ครับขอบคุณที่รับฟังมาจนจบนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันที่คุณเข้มแข็งกว่าเดิมสวัสดีครับโอเคครับเพื่อนๆเราคุยกันมานานมากแล้วนะครับก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ผมอยากจะขอสรุปมหาทุกข์ทั้ง12ข้อที่เราเดินทางร่วมกันมาอีกครั้งเพื่อให้มันฝังรากลึกลงไปในจิตใจของคุณว่าสิ่งที่เจอมันคืออะไรและมันกำลังจะพาคุณไปที่ไหน 1. ถูกคนใกล้ชิดทำร้าย
มันมาเพื่อสอนให้คุณอ่านคนให้ออกและเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนความจริงใจไม่ใช่ผลประโยชน์ 2. เงินหมดแบบไม่เหลืออะไรเลยมันสอนให้คุณรู้ซึ้งถึงคุณค่าของเงินและฝึกให้คุณเป็นนักบริหารทรัพยากรที่ชาญฉลาดที่สุด 3. ความฝันถูกขัดขวางโดยคนที่รักมันมาเพื่อสร้างความมั่นใจที่แข็งแกร่งที่เกิดจากการลงมือพิสูจน์ด้วยผลงานจริงไม่ใช่คำพูด 4. สูญเสียคนที่รักโดยไม่ได้เตรียมตัวมันมาเตือนสติให้คุณเลิกเสียเวลากับเรื่องไร้สาระและโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญต่อลมหายใจจริงๆ 5. เจ็บป่วยในวันที่ต้องการพลังมากที่สุดมันบีบให้คุณเลิกใช้แรงถึกแต่ให้เริ่มสร้างระบบที่รันได้แม้ในวันที่คุณไม่อยู่ 6. ถูกสังคมตัดสินว่าล้มเหลวมันสอนให้คุณเปลี่ยนขยะคือความผิดพลาดให้กลายเป็นสินทรัพย์และความน่าเชื่อถือในโลกโซเชียล 7. อยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอนมันมาเพื่อส่งบททดสอบให้คุณค้นหาและรักษาตัวตนที่แท้จริงของคุณให้กลับคืนมา 8. รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรมันมาเพื่อทำลายกำแพงของความกลัวและสอนให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองตามความเป็นจริง 9. ความเหงาที่ไม่มีชื่อเรียกมันคือแรงผลักดันชั้นดีที่พาคุณออกไปหาคอนเน็กชันที่มีความหมายและพาร์ทเนอร์ที่ใช่ 10. ถูกระบบและโครงสร้างกดทับมันสร้างทักษะการเอาตัวรอด Survival Skill ที่หาเรียนไม่ได้จากมหาวิทยาลัยไหนในโลก 11. ความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันคือการสะสมชั่วโมงบินและความเข้าใจในแก่นของธุรกิจที่คนสำเร็จชั่วข้ามคืนไม่มีวันมี และ 12. ความรู้สึกว่าสายเกินไปแล้วมันมาเพื่อตอกย้ำความจริงที่ว่าเวลาที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนชีวิตคือนาทีนี้ที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ครับช่วงดึงอารมณ์และคำถามทิ้งท้ายลดระดับเสียงลงให้ดูนุ่มนวลและเป็นกันเองมากที่สุดถ้าคุณกำลังติดอยู่ในทุกข้อใดข้อหนึ่งหรืออาจจะหลายข้อในตอนนี้ผมอยากบอกคุณจากหัวใจเลยครับว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ครับและผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองดูสักนิดว่าความทุกข์ที่คุณกำลังแบกจนไหลสุดอยู่ในตอนนี้บางทีมันอาจจะไม่ใช่บทลงโทษจากสวรรค์แต่มันคือแม่พิมพ์ที่กำลังหล่อหลอมให้คุณกลายเป็นคนที่คู่ควรกลายเป็นคนที่พร้อมสำหรับความมั่งคั่งที่แท้จริงทั้งภายนอกและภายในโถเอ้ยชีวิตมันไม่ง่ายเลยนะครับผมรู้ผมเข้าใจแต่มันก็ไม่ได้ไร้ความหมายเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าคุณรู้จักใช้มันเป็นบันไดก่อนจากกันครับผมมีคำถามสำคัญอยากทิ้งท้ายไว้ให้คุณคิดในบรรดาทุกทั้ง12ข้อนี้คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่กับข้อไหนมากที่สุดและที่สำคัญกว่านั้นคือในวันนี้คุณเลือกที่จะมองมันเป็นบทลงโทษที่ทำให้คุณหยุดเดินหรือจะมองมันเป็นบทเรียนที่จะพาคุณไปสู่ความรวยระดับตำนานคอมเมนต์บอกผมได้เลยครับผมจะตามอ่านทุกข้อความเพราะคอมเมนต์ของคุณอาจจะเป็นกำลังใจให้ใครอีกหลายคนที่กำลังจะยอมแพ้ให้กลับมาลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งถ้าวิดีโอนี้ทำให้คุณเห็นทางสว่างฝากกดไลค์และแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักหรือคนที่คุณคิดว่าเขากำลังต้องการได้ยินเรื่องนี้ที่สุดด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะเรียกทรัพย์ไว้ผมสัญญาครับว่าจะมีเนื้อหาที่ขยี้ลึกถึงแก่นธรรมและแก่นธุรกิจแบบนี้มาให้คุณฟังทุกอาทิตย์แน่นอนขอบคุณจริงๆครับที่อยู่ฟังกันมาจนถึงวินาทีนี้แล้วพบกันใหม่ในวันที่คุณกลายเป็นมหาเศรษฐีที่ใจเป็นสุขครับสวัสดีครับ